ฮีอาเมนอนุอาเมนทุกิกนี่นุ่งในปีนี้นะมังมุนาไลเสียงโททุมาสเตงสินนาในฮีฮังตัวสุงปนินะมังมุนาไลเสียงบังฮังนะอิไลเสียงสุงะกิโกยเทียมมังมุนาอเกลกัวบังกุมินกิเกลฮิไลบูกัวเตตุงะกิขากจินุ่งในปีนี้นะอีเกนเทบังอีเกนตัวนี้นะมังมุนาอเลียนขัดตัวบุลพูดเลยนะเดียกนะอเลียนขัดนาเลอเลียนสอมนี่เลนี่นาตัวเตเกลสินคอมดิ่งฮีฮัง in verse by verse อินะกิไปมันโลอิมันนี่นะทุปีอิสักลายจอกเดวเต็งบุลพูดดิ่งฮีฮังมังมุนาอเลียนขัดนาสุงะอเนวสอมนี่นาเจียงอมฮีตัวนี้นะฮิสุงะบังตุนี้นะสินวามิฮิมจีอาเลอเดียกมีทุ่มเตอีทูบุลลักนวมเฮียงตัวมีทุ่มอิสิเตกว่าเตฮิดิงเฮียมจีเลลอยอเกลปะโจฮันฮิจงอินลอยเกลปะโจฮันตุงะมังมุนาอนาลักมังมุนาอนาเปียวันตุงมีตัวคิดจังนะเยซูฮิทุ่มเต็งอมเสียอิตลมาสักโลนะมังมุนาไลเสียนกิตลเทโลฮีมังมุนาอิจิเป็นวิชั่นเยซูอินdirect na aho hunomina toda changina anasempa Gabriel avan tungmi pa asol hun oma vision chile taksa physical kibang lohi imang ina khat ve kisi ina isi na ko en mu thei ve to pen mangmu na mangmu kichin atatak to kibang lo ayangไอ้มังมัดของเตเป็นขัดเวสายจังมังมัดจิมาไอ้เกลตัวมกิจิอินะมังมันฮิโลอินะมังมูวิเซนมูจิตัวจงอากิบัตโลเซียตอมจิเลขัดเฮลนวมเฮียงตัวเล่มังมูนะอเลียนขัดอเนวขัดปันสอมนี่นะเอตักเชียงนี่นะนุ่งไอเกนสายเกนคิกจงอมดิงอินตัวตักเชียงมังมูนะอเลียนขัดอเนวขัดนามังมุนาเลียนสอมนี่เลยเนี่ยแนวเก็ตสอมเลยนี่นาหอยตักซิมนวมเฮียงมังมุนาเลียนขันแนวขันนาฮินเยซูขจิกิลักนาจีฮีเยซูขจิกิลักนาอหิเลเยซูขจินะอามากูไรเงียดนะหมายลำทุเพียงดิ้งไอทรงอินเกนตัวเทตัวดิ้งกิโลมอาศักเตเยซูอีทูโจฮานินะอามูจินาฮีฮิมเยซูก็จะกิลักนาปัสยานินอันเซมเตตุงอัลลาดิงอามาอภิยักอาสอลโลอินเปลโลวาหงไปดิงทูเตอาฮีฮีเยซูก็จินอามาวันตุงมีโซลินอันเซมปัจจุบันตุงตัวทูเตอัลลักฮีฮิมุนสนะขณะเยซูก็จะกิลักนาจีฮีเยซูทูอวิจันสุงะอหิลนาตัวเลตัวอวิจันเตอหิลดิ้งนะเยซูขจินอามาวันตุงมีโซลอินอันนั้นเสียงปัจจุบันตุงะตัวทูเตอัลลักฮีจีฮีอเดียกนะเจลววินเนสเตอินะเยซูเป็นวันตุงมีเตละก็อเลียนเป็นฮีจีนะฮิลเจียนวิเจลววินเนสเตนเยซูเป็นปัสยานาสังโลปัสยานิงาปมโจลวินวันตุงมีเตละก็อเลียนเป็นจีนะสังวิโดยมันนี่มังมุนาโจฮันตุงอากิลปาเป็นโคยมชิเลวันตุงมีเตละก็อเลียนเป็นปาอินะมังมุนาฮิลีจีฮียตัวเป็นเออุมนาโตกิตัวกลวินะเออุมนาตัวฮิโลฮีเอ็นไลซ์โนยูมาเยซูขจิทูเยซูอินะโจฮันตุงไอจงอินปอร์ปิสกิเตตุงไอจงตุไลตะกาทุ่มมีเตตุงโอฮิลนบทูเตเป็นได้บริกินเจสุน again หุ่นอมินตัวนั้นจะอวันตุงมีอโซลหุ่นอมิจิเป็นพกตอนตุงดิ่งเฮียงฮิมังมุนาสุงะ
มิทุปีมาตุเนี่ยเกณฑ์กว่าแต่ผมยำจิเลเยซูข้าสิโตอวันตุงมีโตจุฮันโตจิพกตนตุงดิ่งฮีหังอัติลหักมาลายเสียงมุนมังมุนอาเลียนสอมนี่เลนี่เนียวเกียปันสอมเลนี่นาเอ็นสุกจัลนี่มังมุนอาเลียนสอมนี่เลนี่อเนียวเกียสอมเลนี่นาองซิมฮิลังหอยตักนั้นงายอุนละอันเอวเกียนนะตัวอินเกมาโจฮันินฮีนาเตมูอินอาซาปากะฮีกะมูคิดกะซาคิดเจียงอินฮีทูเตอหงลักวันตุงมีอาเบดิงอินอาเคพงะกะบกสุขิใจเวเดนากะชิมาบานะเจซุนดาเรกาโจฮันตงอเกนหุนอมฮีมุนสนะฮีทูเตงเข้มเปมากะมิตมุนอาซาปาเกมากะฮียตัวองเกนปาตุงะจิตัววันตุงมีตุงะไอกะเลเจสุมาวันตรงมีกวยมีมุนสนะอิสินนกทูฮีทูเตอหงลักวันตรงมีอาเบดิงอินอาเคพงะกบกสุขีตัวเจนอามาอินหงเบกอินจีฮีตัวอามาตุงวิจันอาฮิลปาอินะเกยงเบกินจีไอเวอันนี้กว่านาโมตัวเจ้ามันหงเบกินเกยไม่นัสังกัมกัมนาสังกัมกัมสังเตฮิลายบุษุงาอากิเกนทูเตอจุยมีเตเลนังมันน่ะเสปิปากะฮิปัสยันเบียอินองจีฮิจิตัวมาอามาตุงวันตุงมีนะกิลักนามังมุสักอินะตัวอามังมุสักเป็นอามังมุสักตัวอหิลปาเป็นโซนี่นะขัดเวคอนฟิวส์เทเขียวเทฮีโอ้ฮีเป็นวันตุงมีโมไอ้กลิ่นเป็นเจสุโมจินขัดเวกกัวยามจิอามันเตลเลวเทฮีตัวเล่ทูอาจักอ่างเตล่าทูปีเทมาวางเล่นนาตกิริมมาขันทูเกนไอ้ดอกเชียงอามาเคปงอากุนสุกาเลเกยงเบกินจีไอ้มันนี่นะตัวองเบกินคิดสิปากวยดิ่งยามอันว่าเอ็นสุกเลวเลยหังอันเอวซ้อมนะมังมุนาเลียนซ้อมนี่เลยเนี่ยเอวซ้อมนะตัวเจ้าวินอามาอินอาหุนหงนายตาหิมันินฮิลายบุษุงอาคิเกลเกนคนนาทูเตอิมจิบกินอาชุมาโลมีชุมาโลนอมสวกตาเฮนอากำตัดเสมีกำตัดเซนอมสวกตาเฮนอดิกมีอินอดิกอินอมสวกตาเฮนอาเสียงโดมินอาเสียงโทวินอมสวกตาเฮนอาหงจีฮีเอ็นินอามันล่างอินกงไปดิ่งมีเข้มอากำตัดนาอุตกิจุอินกับเปียกดิมทมันกงปดิ่งฮีเกยมันอัลฟาเลโอเมก้าอาคิปัตนาเลอะตอมนาอามาสเปนเลอนุนงเป็นกะฮีจีฮีฮิลายมุนสนะตัวอเกนเลวตักเชียงนะเดน่าวันตุงมีองหินอนเลวินะเจสุองฮิเลวไว้เวมหายมจิเลตัววันตุงเมเลเจสุเป็นอามาอมนามุนดิ่งคอมฮิดิ่งอินกิลอมีอิไลส์นสิมัสเป็นนะมังมุนอาเลียนขัดอันเนวขัดนะเจสุทูเตองลักฮีอามาอินอวันตุงมีเตองโซลฮีจีฮีเจสุอินะขัดเวดาร์กาทูเกนเทเซอากายอวันตุงมินซงปุลักดิ่งกิสามาสักบังเตปุลักเทเซไอมันนะฮิลายเสียงเราสุงะมังมุนาลายเสียงเราสุงะโจฮันตุงะทูเกนเจสุเลอวันตุงมีอมฮัมตังฮีอมเดนฮีจิเป็นอิมังงิลโอนารีนะอักเกนพาฮีฮังตัวไอเลตุนียดิ่งนะเพจนัมเบอร์นี้นะ PowerPoint นั่งหัวเห็นละมังมุนาโจฮันกับเรลเจสุจิตกิสัยให้มุนสนะเอ็นกิขเลวเลวฮิเลหังขันนับโจฮันินะวันตุงมีเบียกสอมฮีมังมุนาอเลียนสอมนี่เลนี่อันเอวกวนนะอาเบียกสอมดักเจนะวันตุงมีเตเป็นเบียกดิ่งฮิเราวันตุงมีเตเบียกน่ะสังไงโลวันตุงมีเตเบียกดิ่งนะลายเสียงทนองเดโลองพันโลอาเดียกขินะทุกหามสอมน่ะสุงะเกมาซิมโลมิลิมไม้ขัดเปียวนักคุณไงกีดิ่งฮีเกมาไม้เบกนักคุณดิ่งฮีเกมาเบกน้องเบดิ่งฮีจีน่ะทุกคำสอมส่งพันอามาซาทุ่มเตเป็นอวังเลียนปัสเซียนเลียวเบกโตอากี
ใส่ขานำเตฮีทุกคำสมลีปนินะอาสมนาจังเป็นปัสยันเลมิงเตและมิงเตกิกาลฮีทุกคำขัดนิทุมอามาสเปนเกยซิมโลปัสยันนางอมโลฮีอันนี้นะปัสยันมินนะจางใครง่ายสุดเกดิงอทุมนะตัวปัสยันขัดเบกซิมโลไม่ดังนับเบกนักคุณเงยเกดิงจีฮีปัสยันเบกทำโลอินฮิกว่าปัสยันกว่าเต็นเบดิงบังจีเบียกดิงจีเป็นนัสตักินะปัสยันอัสซีเรสลักมาขับตะกาอลักทุปีตะกาอ่างสุดขัดฮีอามาตังดิ้งนะวันตุมีนามายะวันตุมีกับไปสักเรื่องอามานะเหสักไงกิดิงวินะข้าสักไงกิดิงวิจีนะอิสราเอลมีเตอไปพินะวันตุมีโซลตัววันตุมีนะปัสยันวังเลยนะตัวต้นคอมีนะปัสยันทุนไอนะตัวน่าเซมเทฮีไมเคิลเป็นหันมาไม่นะวังเลยนะตัวกิดิมฮียังไมเคิลวังเลยนะตัวกิดิมเซนจันหางนะปัสยันนี่นะอัพฮัลเจียงเบกนาเซมเทฮีอามาหุนตุนมาเสียซาตานสัมเสียนริถุงงะโลฮีอาหุนตุนมาเสียซาตานตกกิโดดิ้งปัสยันพัลโลไอมันกิโดเทโลฮีโมซิลวงตุงตังนะซาตานเลไมเคิลอลวงกิตุฮิจินะจูดาไลขักอเลียนขัดอเนวกุกสกิเก็ตกวนาสงอิมัวซาตานิจิเป็นวันตุงมีเตละกาเลียนเป็นลูซิเฟอร์อหิมาบังอินะตัวอวังเลนามาโอซาเป็นอาหุนัจิมาเสียปัสยานินอวังเลนาเนสักเลลิตัวเจียงดงปัสยานนวยะอวังเลียนมาขัดินปัสยานินตัวดงพัลลาฮีโมซิลวงกิตัวตะกุเชียงอินะซาตานิมลาอินะโซฮีซาตานินลัทเฮยเวอินปัสยันเลยไมเคิลกบขอไม่เชียงปัสไมเคิลกัวโจวิจิหุ่นเฮลกัวโจนั่นเนี่ยหุ่นเก็บไปไหนแล้วไปเชียงซาตานินไมเคิลนั่นมังจีปัสยันนังฮงดอมเกตาเห็นจีเชียงเบกปุลาคิจินะจุดอะไรข้าเลียนข้าอันนี้กวนอาสงะโมฮีฮังก็เกินนมนาบังซาตานเลียนมาฮีบังฮังซาตานเลียนนักเลียนสักยามจิเลซาตานเป็นปัสยันดานาอมอุ่นเงียดเบียกดิ้งลุงกุลเงียดป่าต่อยดิ้งลุงกุลเงียดไอ้ตรงนั้นตัวซาตานไอ้คือลูซิฟาปัสยันตัวดิ้งซาคุยละวัยมันนี่นะวันตรงปันสัตว์ขี้ฮอลขี้ฮีลูซิฟาตรงเอ็กเซนน่ะเสตกะอากิปยาเป็นวันตรงมีกับเบรลเตไมเคิลเตเครูปเตเซราฟเตนซงเทียไอ้มันนี่นะปัสยันโตกิคิมดิ้งขัดเวเบกโตลันจีลังปันนาขัดเวเบกในไงนอนเลยนะลูซิฟาอากิสัตเกตหุ่นเจียงขัดเวเบกทุกแก่นาวันตรงอ่ะหุ่นเบสายนะมูฮีฮังไม่ละไม่เละซาตานตรงอ่ะอากิลวันตรงมีแต่ตรงอ่ะทุกแก่นาอมลายดิ่งฮีโดยมันก็เกินบอมยำจีเละวันตรงมีแต่อินะเบียกนาลิมสางโลวันตรงมีจีน่าส่วนน้ำเนียวมีนะอาหอยวันตรงมีเละอากิลวันตรงมีอาคิลวันตรงมีเตเบลเบียกดิ้งของอูด้วยป่าตัวดิ้งของอูดูอายังอาหอยวันตรงมีเตนะขัดเวเบกเบียกนาสังไงโลฮีตัวมันนะโจฮานี่นะอามาตุงทุกเงินตัววันตรงมีอาเบียกซ้อมตักเชียงนะเกยงเบกินเกยนะนังมาตุกิบังปัสยันนะเซมใครเยซูสิลาใครฮิจินะเบียกนาสังโลปัสยันเบโซอินอาชิคิดตักเชียงเยซูนะเกณฑ์อัลฟาและโอเมก้าก็ฮีอสอลงไปดิ้งก็ฮีมีแค่เบลอามาวิเซปนาทามันพวกดิ้งอินเป็ดดิ้งนะอสอลงของไปดิ้งเจฮีตัวมันอุเทนเอาเตอตัวนี้นะเบียกดิ้งอักิลอมกว่าเฮียมเจนไว้สินสุกลายดิ้งเฮียอะไรนับบัตรมนะเยซูเบกินเบียกนาสังฮีมหาเยซูเบกจีก็เฮียมจิเลฮิบเยซูเป็นเดนเจ้าวินเนสเตอินะวันตุงมีฮีวันตุงมีเตละกะสังเป็นฮีมุสลิมเดนเยซูบังจิบังเกเนียมจิเลกำสังละกะอเลียนขัดินกิเฮลฮีอายังมุฮัมมัดสังนะเลียนจโลฮีจิอามาอมนาตัวเชียงฮีตัวตักเชียงนะสังกามยาวไว้เตเลวเลวินะเยซูเป็นเบล
อากิตุยพุ่มขิดตักเชนะวางเลยนาตกิริมินาพัศยันสวกีจิวฮีเยซูเป็นวางเลียนมาอายังอากิตุยพุ่มขิดตักเชนข้าเสียงทงอินตัวข้าเสียงทงอ่างขิดตักเชนวางเลยนาตกิริมิจิฮีไอ้ตรงอีไลเสียงทงอินะเยซูบังสบังฮิลยามจิเลอามาเป็นต่างตองพัศยันตอนตรงป้านบสักนาคุมปีลำดังทุลักป้าเคดเวคาเวนลำดังทุลักป้าจิเจียนอัตตะกินะ wonderful counselor หินอามาลำดังป้าหินทุลักป้าจงหินะอัลฟาเลโอเมก้าอาปัดนาเลตอมนาอามาซิมโลพัศยันนังอมโลอามาซิมโลเจโฮวาดังอมโลอินะเจโฮวาอิจิป้าเป็นเยซูอิจิเป็นเอเตกิฮิลนาบุลปีฮิโตป้ามินชนะตั้งตาเห็นตัวมันเยซูอินะเบียกน่าสังอิจิตักเชียงนะปัศยันขัดเบกินเบียกน่าสังบังหางินฮิปายนะนุงจิเตเบียกน่าสังเฮียมบังหางินฮิปายนะมีเตโมนามาสักเฮียมบังหางินนะฮิปายนะตัวบังถูกเห็นเจ้าเฮียมจีนฟาริสัยซาดูซีเตนะลำดังสมามาฮิบังหางอามาเยซูเป็นอเมสายาดิงอาสานโลนาวหางไอเล่มาเดเลียนเนี่ยเนวสมเลยขัดนายซิมดักเชียงนะนาวปังฮีนาวเงกเบลฮินอนเราบองกวงสุงะจงกิสยานนอนเรามีพิลเตนะบังจีอักษิลำฮิลนาดงจุยนะองจนตะกุเชียงนะเยซูเป็นอนุเตตอมคอมนาวปังนาวโนนาวปังโนขัดอมุตักเชียงนะอาปัวกูเล็ดส่งเตองเพลเขียนะเยซูเปียเบกทำแล้วนะเยซูองเบียวฮีเยซูเป็นนาวปังลายหินปีนะบังมาจงหอยตะกะเปาเทนายโลฮิเพียลมาตะเสเลเบียกนาองสังขินินมิพิลเดนเบียกตักสักขินฮีมิพิลเดนเยซูอเบียกตักเชียงนะตัวหัวลามิพิลตัมปิตะกอมจงอินเยซูอาเบียป้าตัวน่ะเปียเล็ดส่งอาเปเตเป็นลายสังนไม่เปลี่ยนจินองเจ็บแต่สักมันเปอร์เซ็นต์ให้ปีน่ะพาทางวันตุมินตุจิงเตเขียงอ่ะตุนี่นะเดวิดขัวอ่ะโนเตอาดิงนะอาลุงดำหัวอิมาถูกขัดองเปียงโจวิตุนินเดวิดขัวอ่ะกุมเปียเปียงโจวิจีนะอเกนดักเชียงนะตุจิงเตนตัวละบังลิมินมุเทดิงก็เฮียมาจีดักเชียงอินอามาเป็นบองกวางสุงะกิเสียลน้ำริงวีจีนะนงจุยเตอามาตุจินนานงจุยเตจะขายตุจิงเตนะอามาตุจินนาปานินะอาไปตะกุเชียนะเบธเลเฮมขัวอะบองบุกสุงะบองกวางสุงะนาวเงอกิเสียอโมตักเชียงอินวันตุงมีเกนมันไม่จีนเยซูเบียอินปัสยันปะต่อยฮีเยซูอันเนวตุงอาคิปันนับเบียกนาสังฮิโตปามินธนาตั้งตาเห็นวันตุงมีเด่นเบียกนาอาสานเทโลเยซูอันเนวตุงอาคิปันสังอาอันเนวมันนี่นะนาวปังฮิโลนะอามาอันนาวปันลายตะกินะปัสยันอหินาซาซาฮีอายังวางเล่นนาโตองไปโลอินกินยามขี้ยาดินะศิลาลิมลายองไปอินศิลาตักมาองซูนิจินะฟิลิปปินส์โนเลียนนี่อันเนวกกสกินาสงะมูฮีฮังโอเลมีพิลเตนะเยซูเบียนนาวปังลายตัวตักเชนนงจุยเตนะมาเดเลียนสอมเละลีอันเนวสอมทุนเลยทุมอิมุตักเชียงอินะตัวเยซูอามุตักเชียงอินเยซูน่าเสพลำดังเตอามุตักเชียงนะฮิเยซูเป็นเบลไอเด็ดอิมาสเตอร์อิมากายปามไม่ฮิเกนะเยโฮวาขัดเบกอิเบียกต้นตุงเป็นฮิเยซูอิจีนะลุงเฮียงเฮ็ดลวินะเยซูมายนงจุยเตองกูนี่นะนงจุยเตนเยซูอาเบียกตักอุเชนะเยซูอินปัสยันขัดเบกคิบิอาฮีปัสยันนับเบียกดุนเกี่ยงเบกินจิเปอมาลวินะอันนงจุยเตเบียกน่ะสังฮีโตปามินธนาตั้งตาเห็นพีตาเป็นโซดาเลียนสมนาสงไอซิมดักเชียงนะกิลากนาขันมูฮีกิลากนาขันมูวันตุงปะนี่นะรวยสุงะสนามจินสัสยังโลอาเวกอดิมมาอมอามายะกิตุนินะองเกตสุกอมุตักเชียงนะวันตุงมีนะตัวกิลากนาวันตุงมีนะปีตาโอนามายะสาเตนเนอินจีฮีปีตาทุกขามาจุยเจียองเกนนวมไกเว
ปีได้นะกันเหนียวตุงอากิปันกระปุ่มปีเป็นสันินโลโตขัดไว้เบกกระทางหวยสักเกฮีจีเฮก็เกนนมนาบางยามจิเลปีได้เป็นเจสุตกิโกลังอามาจุดาจุดามีอหินาทุกคำสมอาจุยนาอาจิตักนาเป็นกิเปลโลฮีเบียกนาเป็นตัวเบียกตากิเบียกตาโลอะไรก้อยมีฮิโลอีพัศยันขัดเบก็มินะอามาไม้เบกกุนดิงจิเป็นปีได้อันเนวตุงปันอาโจสาฮีไอ้ตรงนี้นะฮิเจสุเป็นเมสไซาฮิคุมปีไปโตปาฮีเจว่าพัศยันจิเตลาฮิมันนี่นะอามันเบียกนะอะไรฮิโลวินตัวต่างตรงอันเนวตุงอาเบียกตัวเจว่าเป็นฮิเจสุจิเตลาฮิมันนะเจสุมาอยากกูนี่นะเบียกนาเปียฮีตัวป้ามินชนะตังกิกตาเฮโนวันตุมิเตนเบียนาสังโลอิสราเอลมิเตนลิมเลยนะเจโฮวาไม่โลวะอากุนไงโลฮีเงินเตนายนะมิลิมอเบียกวัวตัวเป็นชุดตัวเม็ดอนุงดาปัสยันจิลิมอเบียกนักวัวเล่มิลิมเบียกนักแต่โตเตะกักใช่ฮิโลฮีนุงจุยเตนะเจสุเบียมาเตเลนซอมลินเอลซอมตรงนี้ตัวมาเจสุสีกิวีอัฐกิกตักเจ้านะมาเตเลนซอมนิลกันแนวกวยซิมตักเจ้านะเจสุเป็นตัวนูปีเตตัวองกิลักตักเจ้าอินนูปีเตอินะตัวเจสุเบียอุฮีอาจิลิมนะสิกขาสาลาอุฮีลาวเกยุนนั่นละอุสานะสีกิวีทอกิเกยมากะฮีเฮียกาลิเลมีเตเขียงนุกันนุงจุยเตเขียวาฮิลุนซิโซลาฮีเจสุเป็นกุมทุ่มเลลังสุงมากิขอลปิวแต่ละมาไม่นับสีกิวิอัฐกิคิดตักเชียงนูเมย์เตอินนูปีเตนะเจสุเบียฮีขัดไปเจสุอักิลาอนุงจุดอักิลาคอยนะตัวคิดตักเชียงนะโทมัสอินะเจสุอาคุดปนเตเคปนเตอปังปนเตก็มูพลลวินก็ลอนพลลงคอมเกดิงอจิตักเชียงอินนุงจุยเตเลโทมัสเตอมขบหุ่นไหลตะกินะฮันไลเสียงโดก็สปอนเซอร์ไลเสียงโดอเลียนซอมนี่อันนี้ซอมนี่เลยก็ได้ซิมตักเจนะโทมัสมาอินเจสุยขุดปนเตอปังปนเตมูเบกทำอลอนตักเชียงนะก็โตปาเลก็ปัสยานอจีนะเบียฮีนุงจุยดังเต้นจงเบียนูปีเต้นจงเบียเอาแมงเรามีเกนะไอเจียวเทโลปะโทมัสกูไรเงียดอินซงเบียอินเจสุนตัวเบียกนาสังีไอ้ห่างมังมุนาเลียนสอมนี่แหละนี่อันเอวควายซิมดักเชียงอินตัวอามาตุงากิลักนาทัวเกนปาวันตุงมีอเบียกสอมาเลยตัวอิมสังแล้วว่าฮิมันนะตัววันตุงมีเป็นเจสุฮิลวะเจสุอินอาโซลวันตุงมีอาจัดวันตุงมีไอ้มันนะวันตุงมีเต้นเบียกนาสังแล้วว่าเจสุอีปัสยันนะเบียกนาสังอีจะเกนนัวมีห่างlast page PowerPoint ตัวนี้อะไรเงี้ยนะเฮมันสนะบังสินนวมเฮียมจิเลเจสุอีเมลหอยเซียเจสุอีเมลหอยดานสินนวมฮีฮังเกี่ยกับ Wi-Fi ขลุ่วัดไอเจียงเรียนพินกับ Wi-Fi นะทั่วสักพักสิเนาะเฮ็ดยังไงบางสินว่ามีอันจิเลมเน็ตลีสุงนะเจสุเป็นนิกเนมตัมปีอันนี้นะสุงพันอามันอดีตพัดเดียกเป็นมิหิงตาปาจีมิหิงตาปามิกลาวเตขุดสุงะกิเป็ดดิ่งใจจงนะมิหิงตาปากิทัดดิ่งใจจงนะเจสุอินมิหิงตาปาตัมไปปิตักจังเฮอังมิหิงตาปาเป็นอามามินฮิลอามามินเป็นเจสุฮีตัวเลมิหิงตาปาเจสุเป็นอาสัวกิปันนะอาซีอากิบุยอาทอกิงมาเสียอเมลเป็นนังเล็กเมลดันป่วยเมลกิลำดันน้ำมัวละอเมลอลำดังเดว่ากิลังจีเบกินตัวเล่าเสียเปอมาเป็นอามาเมลดันป่วยไอ้องจีอันองจีเต้นตัวอเมลเป็นขัดเวมังนิล
จีเรียงเฮียโมพกเล่าจีเรียงเฮียโมสิขาตามไม่พิทักษ์สายอังมีหิงเมียมาปนเลยอาวางเลยนะต้องไปเลยเจียงอ่ะมีหิงด้านหลังสวกอันนี้นะสีนาบันทกิคิดจะอเมลวางเล็ดดันจากกิลำดังอีฮันซุงอลุนมาสเปนเป็นนูปีไอจงอินปีตายจงอินจฮันเตอินะตัวเยซูเป็นอากิตุนนะมุดเหตุทายไงลงนะไหมเยซูเป็นฮันปนินะทอกินะวันนั้นตัวอัฐตักเชียงนะอากิตุนนะปวนเตเป็นซิลนอนเราฮีซิลนอนตัวอปวนตัวพี่เป็นนุเซียไอเวอากิตุนนะปวนเป็นฮันสงอมโมตัวมาเร็บเชียไอเลนตัวตักเชียงไอเกเลฮันปนินะอมวดเทปุ่มพี่เป็นอมวดเทโลปุ่มพี่ตัวไอกี่เขลินตักเชียนะฮีอีปวนเป็นกินุเสดิงฮีเยซูดันเลยนะอมนี่จ้าเดินจับอาบานสมไรนี่นะเลยตุงอมละอเมลพวกเจียเป็นนี่นะก็ชิมาบันกลำนังโลวันขัวอเมลพวกเจียวันตุงสีนาบันโทกิวันตุงอตุนขิดักเจียงนะเลยตุงอากิลักลายสังอเมลพวกเจียกิลำดังลายฮีตัวเป็นอมูกัวเฮียมชิเลอีโจฮังนะมังมูนาไลซินโอเลียนขันเนวสอมเลนี่ปันสอมนังไอซิมดักเจียงนะอเมลพวกเจียฮีบังเงินมวยเว้ปวนตัวปีสิลฮีจีฮีวันตุงปวนตัวปีกิสิลายเลกิโลมีตัวปวนตัวปีเป็นเกณฑ์อาดังนี่เกณฑ์แต่เจนะโมปวนจงกิจีฮีปวนตัวปีสิลินะตัวดักเจียงนะอาสัมเป็นตุมุลบังจีตุมุลจีอาเกณฑ์นมนาบังงูปากสินเซนสิสันเป็นโมนาสีบังสันวูกบังเงินงูตุมุลบังเงินงูกิจีนะตุมุลเป็นอ่างงูเงียดมิเสียงโนเอสักนายจูปีซีเต็มบังหังอาลูกขุมปากโคมิเสียงโนเอสักนายเวอาวมของบลูของกิโคโลมาได้ทำกันแล้วให้กันเจนยะอันไหนจึงได้นะก็ต้องเช่นอาเคเตบังเป็นซุมงูบังเฮจีอามิดตังเป็นไม่กวงบังนะเจเวเลเซอร์ตัวไหนเลเซอร์ขังเราเต้นเทนจินอามิดเป็นไม่กวงบังอามันหมดวางพม่าอามาเอากิ่งเป็นตุยเซลปีตุยปีกิ่งบังนะเอากิ่งพม่าอาไม่จีโจฮันนะเจสัวมูดันตัวด้านเฮอีภาษาลิงป้าเป็นตัวด้านมูเลงตัวไรตะกินกิสวยเทโลเวเจสัวเมลหอยดันเอ็นสวยเทโลอาวางเลยดันสวยเทโลตัวด้านนี่หมายองดิ่งเปี้ยวมาเลเวกาสิบุบดิ่งมาเลเวกาตายมังดีเวจีกงอ่ะบังกิเดลกอบดีนะเจสัวองค์นี้ต้องล้วงง่ายล้วนเชียอามายาขุกดินเกยอาวปมดิ่งเกี่ยมเราดิ่งฮีบ้าอิมิดไอซงอิลุงสิมิงไงสุนับเป็นตักสายองวุลจิบไลน์โมนายองวุลจิบไลน์มันนะเจสุเมลหอยดันเจียเจสุอีเอลลอมดันเจียตัวนักกิสไวเทโลฮีประกามกามไงบางเงินวันตุงตุงนั่งอีจีอมนอนเราดิจีของอนมนาบางอมเดจิเลียงฮีจีเตอินอมนาเป็นทุปีมาโมเลยตุงอ่ะอินควันปีเตเจสุเป็นเมลหอยจิตะกะเมลหอยฮีอามาเมลหอยเจียเป็นเอ็นสไวเทโลฮีอ่ะเมลหอยเราเอจีเตกมาสไวพอดดานนี่เวอังตัวเจสุเป็นวังเล็ดนาเลเมลหอยนาเข้มเปิลโตอากิดิมฮีอาวันตุงอิตุนตักเชียงนะอามาอิสุนดิ่งฮีจีฮีโตปามินธนาตั้งตาเฮงจวนมาซาเลียนทุมาเนวนี่เอเดเป็นปัสยันตาเตฮีอามาโตอิกิมุตักเชียอามาองไปตักเชียอามาอิสุนดิ่งฮีจีอามาโตกิสุนเคลังอามาเคนนบสโลดิ่งฮียังบางฮังนะเอ็นตัวนะเจสุองเอละของเอ็นขับเป็นนวมสโลเวมันแมงหอยดีไว้จีหุ่นตำมาขัดนวมนะสมาบางฮังอามายอมด่านเขียนเป็นนวมสกิมไนโลอังตัวมุนิตุนตักเชียนอามาตกกีบังเนี่ยมันองบอลเองไอ้มันนี่นะอามันจงไอ้หลักนวมสดิงเอ็นจงอามาหลักนวมสดิงคุมพี่ไปยังไปเห็นเอาอีเวกินอมเจ้าเราดิ่งฮีหังอัลจาเลียนหลวงบริการเตอมดิ่งนี่นะที่แต่กินเอาพอตัวนี้สุดละเซลเกลเชนยังไปเช่นว่าคุมพี่แต่ตัวกินไหนเกลเชนว่าจีตั้มมาเดเวบางอีเลเวลกีบังเรารวยเวอีเมลหอยดันอีวังเลยดันกีบังเรารวยเชียงอ่ะอังเจสุกยังอีตุนตักเชียงอามาส่วนตัดดิ่งอีมันนี่นะเอ็นจงอามาเขียงนวมใส่อามันจงเอ็นเขียงนวมใส่นะเมลหอยน่ะเลยอามุนหอยดันเตะอาทุปิดันเจียเตะไม่ละมาจอมโตเซมดิ่งเฮียงอีกเย็นนักเขียนบทโตปันทุพังเปียกสักตาเห็น praise and worship เตะคุณเป็นนักโตหมวกเจียมีพี่ต้องถึงโตเจียเนี่ยกว่าตัวนี้เบียกเปียงนับพันนั้นนะเสตักนับตัวปานามิเสียงลงแต่งอมปีดิ่งฮีเอเมน
Hallelujah. Hallelujah. Khale khat ki ma pa ma te kya mai tai takin I ha pak se sa te dok sagina lamo damo china khale khat na ki hobo. Amen. Pasian padingi manena tu ni na lungdam ko biak pia na to pa tu pe khom ding yang atong pen khalani na ki ho la lomo ki mu the lungdam lua china khale khat na ki hobo le la te number song nga ne som ni le thum na sunga biak piang na ding lungdam piang nang pai pi min keng pa to na chi tu ni nai lungdam na te to pa tu ko khom ding nga ki am na khat ma e mi mal mama to pa tu lungdam na khat ve nei khom ni hallelujah hallelujah to pa lungdam tu nin oh to pa o nang mai na sem na te sam ka na te hina bang ki manong ke ma tu nang mamin phat thei ding bia bung tem tum sagin to pa hi chi bangin o to pa o dam nang pia nei ma to alung na mo tu ni dam lo te tu ma dam na suak ta lo te tu ma suak ta na to pa o tu ni na he pi na kong nge nu hi ka van ki pom ki bang lo khading to pa tu ni phan na su tu te tu suak ya ding to pa na mai ong ding nang manong om pi nong lo ni to pa o nang ma kong ngai u hi to pa lung nang mangai tu ni o nang mamin phat thei din chidam na nong pia o to pa o ka khe teu lam pai thein kamit teu khuang mu thein to pa kabil teu to pa o gin te sa thein o to pa ka hui ding na teu to pa gim te nam thei lai man to lung damung tu ni to pa na min than na na wang le na tin ki mu sakin nong om pi na nong ki mu sang ya na he pi na nge ni jesu na min sun thu kong ngen kong ki abu hi amen ka lung dam chit to pa tong lung dam na ko khom ni Gian khoa miêu sung nông kê mani nuông tạc in ka ít mu hi Dinh sang thâu in ka khăn lô xia Lam mê na thang nông quan Dinh sang tung in nông lung đam xa Dinh vai nông hồn xa khi Sung ton tung dông nông kê mani Hallelujah.
lùng đâm lúa tổ pa kê nông he bi ma bên lùng đâm nông piang sa tu pa te lùng đâm cô piang piang na gang kong piang tổ pa tổ qua hơi naผัดคอมไรดี
Amen.
Isua tang lai hun nuam te Toi lai ni mua long liap san ma Hallelujah Tâu pa di sem ni Mai no zali Mai no zali o zai on ta te Gam hoi so lung gu atum den te Isua ta lai hun nuam te Tuai lai ni mua lung liam san Hallelujah Tâu pa di sen Hallelujah Hallelujah Oh, tâu pa ding quan khe zeli, tâu pa ding sem zeli, hallelujah. Oh, haksan na le, lung kham na tuam na tungang tung khamat, tua te tunga tâu thunei pa tâu pa. Oh, tâu pa tunga ichi tang na te, tâu pa nung izui na te, kha su lâu ding yang len kip tin ten ding yang. Oh, kim le pa ma thu tuam te piang ma ta le. Oh, in quan sungai zong in long le kwal ki thua na. Oh, thu tuam te piang ma ta le. Tua te a lung ke lo in nung ki lo in. Oh, sing lang te puen tâu pa nung zui zeli yang. Hallelujah. Mai not zeli o Zion ta te. Gam hoi gió lung gul atum den te. Isua tak lai hong nuam te. Tuai lai ni mual hong liam san man. Hallelujah. Tâu pa adi sem zeli. Hallelujah. Hallelujah. Tâu pa lung dam mungai. O nang manong zui na na tate. O tâu pa thang huan zelin. Tâu pa lung dam mungai tunin phana biak na te. Nang man hichang nang tolpi manin lung da mong mintan na vang na pa toy na kepe nang mahi nang man tang ton tung tai tuni to pa kanun ta na sungwa nang man thung nei nang mang lianin kamo na te ung mai sagin to pa khat le khat sungai zongin po pi sunga o nang man hi na happy na teng tung sangin la kin na kilem na te hen la o revival khan lo na te o hi po pi su ang tung den ta he nang man thung nei den ton tung in lung dam kan lai u o to pa o kisading la ki gen ding thu te zongin kan ei khem pi nang man na zia le tong bang om kai lai ta in chin na zi khomi zai su na min song thu kong kong kiap ki gu hi amen. Hallelujah. Tupan igel nama bangina hun pha ong piana tuni chiram takina kha taksa lom na tak to abiak buk sung ong sung tan pi wang lian Jesu pasien min thana nga masata hen. Hallelujah. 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 Ilo phia tâu pan lom na thak ong guan zel nak pitak lung dam hang ina nunga ikizak sang ma bangina tuni pen hun thu pin ni anei hi tua sunga amasa ina sport champion lom na hi na tua to kisai tuni na hun masa ong la ding ina sia khup ama Jesu minto asam hini na khut bet na to muak zia ni gol zo na khempeu pa to na khempeu min than na khempeu Jesu pasien nga ta hen
ตัวนี้นะ celebration กิเดียมนาอะกอลโซนาโตปันองเปียอินะตัวนี้เลสอมนี่เลงาขดปอยอิมวกเทนาดิงนะโซมีอินควันเทนเนซีไวหอมเตอินะอาทุพิเทเป็นดิ้งอิน soccer tournament บอลลุงซุยกิเดียมนาอมเฮนละตัวโตขดูหมอคอมนี่จินะนะเสตังไวหอมตะกูเชียงอินะกิเดียมดานดิ้งน้ำปีลีนะกิเขนินะยู14กุมซอมและกุมลีนไวเชียนุเมเตกุมซอมทุมและกุมงาตุงเชียว่ากิจังอินะตั้งบ่าวเตจิบังอินะเข็นปีลีอินกิสุอาตัวสุงปันอินะอีพอลปินนักปีตะกินะกิไวโฮมินสปอร์ตมาไกเตลงกุลนาเกลนาเตพอลปินทากิเปียอินะโซมีอินคอนเทนซีอินไวอาหอมนักเลอีพอลปินกุมสิบินทาอากิเปียอากิปันละเทโตปากิสุอาฮิอาหุ่นไปสามารถบังอินะทุกุมินะซองอีพอลปิปันอินะทีมงาคิดิงเขียอินะโซมีอินคอนเทนซีตุนิเลสอมเลงาขดมหมวกนาอะlocal ขัดพอลปีขัดปนินะทีมตั้มอดิ่งเป็นอี local เฮียงจิตัวอามาสันอเกนวามีหังโซมีอีฮิอามีเปียกเทอีไปเทฮิโลวินะไวหอมนาอมซิมินะนักปีตะกันปันกิลาจิจงตัวขัดินะเกนวามีหังตัวกุมตูนี่ละสอมเลงาคิเตลกุมเฮียตัวมาคิเตอัทักฮิโลจานีเจียงมากายอากิเฮลคาพอลปี local สุงปนินะอากิเฮลคาเต็งโซมีอินควันเทนเซียไอพอลปีไอตังกิลคาเต็ง advisory board เรเวนจินส่วนองดิ่งโตเห็นละอุปาปนินะจานกาปูฮีนะนันดิ่งสวกไลโวสปอร์ตปนินะปาจินเข็นตวงกระชิมขากลมไรนะปาทางโนฮีนะอามาเต็งลีอุนเห็นละคุณเป็นนัตปาตัวเจเนเลนัตูโวเลลงดำฮีจานิเจียงมากายองเกลคาอีพอลปีไอตังอดิ่งเตฮีนะทูเลลาขัดเปอมตักเจียงอินพอลปีไอตังนะโซมีปานักิลามะทากิเปมะจิตัวกันนัวมาซาเองตัวกิตักเจียงอินะตุกุมปนินะจานิอากิปนินะกิเตลนาทักกิเตลนาอมินะตัวสุงปันไอโลกัลปันนักเฮลคาเสียส่วนอามาดิ่งสักนนกินเสียส่วนเป็นชินะอามาเอวายซาฮีนะตัวคิดตักเชียงนะโซมีไงนะตัวกิไซนะมากายเตลจิงปาลัมเปียงดิ่งเฮโนตัวคิดตักเชียงอีซีบอร์ดเมมเบอร์ดิ่งนะปาเคนขันสูดองดิ่งอนุงอเมย์ตัวคิดตักเชียงนะ women president นี่นะนุ่มเอลัมปันกิปอลนาปัน president เตลทักจิงฮิสเสียมาเนียนดิมคุณเป็นนักปาตัวยังไงนี่เลยนักตัววอลเลลงดำฮีโซมิงไงนะตกิไซนะกุมซิมินะไวทุปีกิขบนามีปีกิขบนานี่เวตากิบอลินะโซมินามนี่เละเขาดูปอยฮีตุกุมินะกิโมนาตัวอมตักเชียงนะบางไม้ตรงจีนะแชมเปี้ยนส์อาขันนางะยอมาเลพอลปีนะนัสตักินะลงน้ำโกนับโตปาตงะในดิ่งกิโมลต้องปาตัวดิ่งจีนาโตกิดุงจุอินตุกุมอาขันนาอ่างะอมหิมันินะอาขันนางะ over 35เตอนุงละมันไปอุนละนาเมดัลเตกุนตัวอุนละปาตักเชียงนะตูนิเลสมเลขัดกุมาพอลปีอากิดิงเขียเป็นตูนิเลสมเลนิปันินะปะตัวน่ะเอโลกาสุงปันกิงะโตตัวน่ะตุนินตัวเตียงโตจงโตปามายะลงน้ำโกน่ะอินเอดีกิเดียมน่ะยังมันอาขัดน่ะอ่างะอมกิสามีเปอร์เซ็นต์ตาเตกิเดียมน่ะกิเฮลคุลเกจิบังเฮโลวินกิเดียมน่ะยอมมาเลหันเชียมดิ่งอิเทตอบสัวอีพอลเปียดิ่งกิหันเชียมินะ
pasya min thana nung kihan cha mai manin adek dia kina tukum hitale kum semina kipolna minto polpi minto idin tak chiang ina kimol te I han chem na tom chile khat gen nuaming in kwan khat panina kimol na sunga lut ni le thum li nga bang aphak zen le kimol abat je do pen in kwan pana zanga sanga tam atom zalo beigi ge ai ba bolong khidap ta chang uniform ta chang kung bang te bang ai le khut tuam chi bang ai jong sin gat mo za chi akipan in kwan khadina dola zanga zaguk abeyomi ipol pe de han chiam nau to ge tak chiang ina kidem hi mo kina mi laka tam ve tuk pen kidem hiloin agwa zo the the kidem na hin mi malina han chiam ngerina exercise bol ngiat second shift te bang jing sang first shift jing sang tho tunga tol pia tai to in ki ma khawa kan to da chiana first shift te pen in ngak tengina nupi teng ma ka in ki mo khom na chi ma in na set taka polpi akimol khai tale akimol khalo hitale akwa ma che I han chiam na te bana ade dia kina polpi din zo tukum tunile som nile nga hi kidem na I polpin hiza kana thapiak omnai lohi tim nga kidingina tim nga I afi ki piak sakhi tim khat pen zani kim hina I vekina khat na nga leng zong aziana ki nga phalohi en bang mai zong na zomi te vai hom na kho sung vai hom na chin tha ki pia ina I pol pisung han chiam khom na china pan kila ina polpina na setakina team fi te ki piak sakin to khitak chiang ina an alim thei pen hi namte huan lang vitamin hoi ma ding hi chi namte de taka upate nong ngai sunina to dak cha huan di te jong to teng huan le ki morning teng hat pen ding hi khan nang lak sak ding chi ngai sunan na setakang nei tak chiang na popin an mi pi an wak to ki chiang huan ding te ki se ngiat bu huan ding me huan ding ji pai ding china ei mun san te ka ki han chiam ma ina I vek kem bo I han chiam na to pan tukum champion lop the din thu phang pi chi pen ka gen ma sanwa mi to pa min chana tang ta hen adang te ka gen ka zom ma ina tu ni le som le ni kim pol panina kidem na tuam to om to wa to panin trophy inga tuam te amaya ong zon sak ding ong puak ding ina tu tung team nga ilu na sung panin I vek ina quarter finals ki tung hi team lite semi final chiang kitung ina champion team khatin nga hi to sung panin champion anga lo deu teng chi senina asem le ka siam mo tua teng team captain tengina zu 14 team captain ai zong in nu mei nu pi chilang nu ngak te hat sem hon ka pa hin nu mei te team captain ai zong in to khitak chiang ina tangwal te pen team ni ki phamo adult 1 adult 2 chi hi ina team captain tuak amau team li te I captain te na trophy nga sa teng thu kham sing kwang zong mang zong phei sia jading khobe na to mok je ni music hoi pen penong play sak ni vo kinak lom sa me pasian tunga ilungdam la na ye hi pen mo ikisak thei na ye pasiam men hanga kisak thei na ye hi pulpit to akitang thilen ong koi uhen la hi sunga tukuma panai lo hi no te hoi tang ding la man ni takena kei pa lo de ma sang pen top hat ding Jesu upi te kumpi pang to te to panahin pa toy na khem pel na zomin kwan jenesi ina khodong muak na ding ina kidem na volleyball back ina ikumomin bolung to ina khop omin pasianin ipolpi ikipum khana thupa ong pia inthung nai taw na te ong za ina
zomi in kwan chene si vai hom na to tournament om nak le pa toy na kap hiamo khat kum khat bang pen a khat na pan tom na dong nga liang emo a khat na bek zong hilo a tom na na ngoni nga kumomin aveka inga khop khat omina in hi teng khem pe jesu i biak i pasien hang si pasien khupe na to pa to khom ja ja ding yang amen amen tu komina a team a hilo mi malina pa toy ding to pan ni ong pia ina semi final panina man of the matchตัวsemi final อะคิโมหุ่นส่งอาเซียนเป็นจีทีมนี่ส่งปันนี่นะกิเตงเขียนะ adult team นี่อิลุน่าส่งปันทีมนี่นะ adult 2เตส่งปันนี่นะสังกัมปะเปียงตองนี่นะ man of the match ส่งง่ายฮีคุณเป็นนักตัวป่าตัวเสียเรื่องยังบอลลุงสุยเสียมเบกคิโลวินะไฮสคูลส่งมันขันตัวป่าจะตักมาฮีอันนี้น่าเลี้ยวตักเชียงนะsemi final จีบัง over 35ว่าอมโลหีทีมลีบกิพามันนะ semi final ปันกิปันไปฮีกรุ๊ปจีอมโลยมันิน semi ปันกิปันไปนะ final ดงอ่ะกิโมนาเข้มเปว่าอาเซียนเป็นอากิเตงตัวตักเชียงเอา final อ่ะจง man of the match ละฮี best player ละฮีสังกัมปะสีเกตัวงี้น้องไงมันคุณเป็นนักตัวป่าตัวเสียดิ่งฮีฮังexercise จริงตอนนี้ตักตัวบอลนะดิ่งนะอาจีนุกิมจงพัลนาจงตั้มปีตะคิลแต่นุกิมตรงอ่ะจงลงดำฮีตัวฮีเล่ตัวกุมเป็นอีเวกแคม quarter finals กิตุงนะ semi final เป็นทีมลีกกิตุงฮีสิเนี่ยภาษาไปไม่ม้วนเราเป็นเต้นขันน้องอ่ะจีอินะนี่เวทุมเวเกนี่นักเก็นดองแล้วเวดังเต้นขันนางไงแล้วก็งาสอมเวแล้วเวมั้งไอ้งาพอลปีน่ะขันนายงาอะไรลมดีแต่ลุงน้ำเกาดิชีมอกินะบางไม่ต้องลมดังเต้นขันนางาสอมแล้วพอด้วยเชียงเงินะเฮียเสียวงและทีมแต่มาเสียวงปะเป็นเขาเตละกะเสียวงและทีมแต่เงินะบางไอ้ตรงไอ้เต้นหลักเกลือเล่มโลดิ้งพอลปีทุ่งเงินนาโตปันละดองเล่มเลยไม่จังจีน่ะเดตากา over 35เต็นอาคารนักกงงะที่น่าฮิบังดานฮีสิลงกิปวกนายเกินจินจิมาบังเงินจิงสัง exercise ละอมินกิปวกเข้ามา exercise ละอมินะเสียมจิตากาเสียมากิมอลอมินเสียมมาหน้าพิอาอากิมอลขลุ่ยเตะหางอาจงขนาดกิงไอเวพอขัดเตะอากิมอลมันขนาดงั้นพอขัดเตะอากิมอลขักลงมันขนาดกิงอ่ะมั้งอีเวกไอ้ปันขบมันขนาดกิงไอจีเป็นตัวอาสุยเตะไปข้างหิเจนโลฮีอาสุยขลุ่ยเตะจันกับปูบังอิน no ตัว over 35ที่มาปากขาเตะนลุงคิมเก็บไปออกมาวันละฮิเทโลก็อาปากขลุ่ยตัวทีมลิสอาปาโลเตะนังอนอาปาได้กิโลมาองปาโลเลียงลุงคิมกับเชียงอินะโนตัวทีมลิสนับป้าเป็นลุงคิมคิดดูกูลิงีเจนฮีสับิลเบลิงไงมั้งบางไอ้จงอินะ over 35กุมสอมทุ่มเละกุมงาตุงเสียเต็งตัวตุงทีมลีกิพายนะทีมลีสุงปันินะApostolic Zoo PCI over 35ทีมเตะอินะตัวนี้ละสอมนี่ละงาเขาดูหมวกนาอาขันนาบอลุงอาขันนาองลาอิมันนี่นะตัวขันนางานะบังทรอฟีฮีบังจักอาขันนาสุมกิเบียยมจิเขาเทนายโลหิวตัวมันนะตัวอีทรอฟีโตองต้นคอมดิ้งนะเก็บเช่นป้าเสียส่วนโนเล่กับโค้ชวะฮีป้าเขียนขันสูตรองต้นคอมเห็นแล้วตัวคิดตักเชียงนะ players เต็มแค่เป็นมาอบานองไปตัวนั้นพูดปิดองลัวดิ้งนะคุณเป็นนักตัวมองเสียดิ้งเฮียฮังatung angka tau sok put go akan nanga din makilom be mo to mel le sa dong pong be sai ngai te pen de
ko teng man ki chen kha beng sai pon sin wa dang ni sap mai mo ya ala ya ako'y bento pati nanto'y bento pati asang bento pati Jesus kumpi pa te tu panahi patoy na kempeo ng hahi Jesus hai le hi akhat na inga na pe ichi sama bang na popi ivet ke poi pan kom na hi atam zo papi vive hi na azile ta ten thai yak na ha hi badak chiang na ivet ken toina an huan sangam nu siam te a kipan ma de hi an zo ka china mo ivet ke moi pan kom na hi a kum som thum le kum nga tung sia ipol pitim te ina akhat na onga na to kisai na trophy ai zong in to khi tak chiang ina akhat na akipia sum te ai zon ong sang ding ina reven chinaswan sina pasat ong san sakhen la jesu khazimin to khubena to mok ja ja ding yang tu kumเสียส่วนตัวสักหลายให้ลงกิโลเมตรไม่ตัวที่ตักเชียงนะอันนี้นะอ่างเตจงอสุมตั้งอาคิเปียจงอมินะอัตตะกะเมดัลอาคิเปเตคีอันนี้นะไอพอลปีเมดัลเบกเป็นเบลทีมลีมุนสอมนี่สอมเย็ดกิมบังอาคิบอลที่โจมีอินคอนเทนเนชั่นจอนหลอดเด็กตะเข้มอไอพอลปีเป็นเมดัลงานนะฮังตัวที่นะตัวอันนี้นะเป็นตั้งบาลเตadult team chu te ina ani na angau sum tampi tak amna team captain ina senior pastor tung ngap sak law ding hi khu ben na to mok je je ni senior pastor pa khutung panina ya nu siang le sianu nu siang le sianu nu chini na alai zanga hoi pen pen na koi sakbo I trophy asi tai takin manung sai sakbo hite kel jong mo uniform sil hi nai ten jong atung ang ka to sakbo alu jang pan khe to dong uniform hi te mo amen amen man ki zai hoi taken boลงน้ำไม่เละอะไรจังเอาไว้เป็นน้ำมันนะก็สักโบเละซุมเบลบังจ่าพายมจีสางเต้นตรงเทกีอุ้งเงินะเห็นกิมอลเอ็นเอาวอลเลยตรงไปกิกเทมาปอลปินอะไรจังเป็นนะสาของเนี่ยมันชินอบละกิกเทเฮใครเลยนาดินเสียปานตรงนี้สักเสียส่วนนาดินลายเห็นละอินเทอร์วิวมินิทตำเล่าขัดละปักนี่นะตุตุงไฟแนลอาคิมอลส่งปันนี่นะโอเวอร์35เต็นขันนะองไงนะกัดโคชกันนี่เปียวเป็นปูเคนขันสูที่นะอามันกระโดดบังอะตอมที่ดองแล้วมั้งตุกุมคิมอลนะโอเวอร์35เต็นขันนะอิงะเทนะลำดังนะสักนายจงเงินอหิมาดีนะจีนาคัดนี่แหละกำงันนี่แหละขัดของแกนสินอแหละลำดังก็สักนาคัดที่เลเป็นอีกกี่ชุดตวงนะมั้งกี่ชุดตวงเที่ยงกิงอ่ะเหล่าดีไงจังอ่ะอีกกี่ชุดตวงนะทุกปีเลยยงลำดังสายมั้งถูกอีกกี่มันถูกอีกกี่ตวงเป็นอีกกี่ชุดตวงมาเป็นทุกปีเลยยงลำดังสายมั้งลำดังนะสักฮิตเนอ่างดีมางะมาว่าแกจีลำดังสานเนี่ยก็เลยมอลปินงะจีดังลำดังสานเนี่ยลมพอลปิดังเต้นยงองงามมามั้งองงามมาไม่นะไอ้จงอีกิมอลตุงลามินเบลเกนเบลอ่างดีจงกิลามินพะโลเวนุ่งลามาอีกิมอลกิจังหอยโตอินมั้งต่อปนาเบลงะเทนี่จีขับเบลกะลุงนัวแม่มั้ง
ลงน้ำไม่เละตัวเละไอ้บางทีมงากีดิ่งฮีนะจู14ปันไอ้จงนุ่มไอ้เต้จงไอ้ทีมงาเข้มเป็นอาเวกน้ำมุดานไม่ละมันละเม็ดหวยในสักดานน้องเงินเทบางมองเงินลายเดียวเลยไม่ละมาฮิดานจะมีอินกวนในน้องบอลเซลดิ้งไอ้เจ้าหน้าตัวเตะบอลปีมันตัวเบสาดานมันนะปันละดิ้งนี่นะหอยก็สักขตาเป็นบางอมเฮียมจีเล่ทีมเข้มเปวินะโคตรในหำตังดิ้งอักกิโมลเตะโลดิ้งเงินแต่นะอักกิโมลเตะแล้วมาอดังโคสอาเซฟวันแล้วตัวเตะเขียงบังมาเซปีมันนั่นเลยตัวเตะโคสทีมขัดอินโคขัดตาเนดิ้งโคสขัดตาเนดิ้งนะอักกิโมลส่งปันฮิโลดิ้งตัวอินนะหอยตะกกิโมลส่งจงบ่อยปีปาดิ้งมั้งตัวหอยสังเงลงน้ำไม่เละยะผู้แข่งขันสุดคอมเมนต์เปียนาหังลงน้ำคนเป็นนาตัวปะตัวจะเนี่ยเลยตัวน่ะยะกลุ่มตั้มปีส่งสปอตลีดเดอร์องเซมาฮี best players match of the match man of the match sorry ยะป้าจึงเห็นตัวอินเตอร์วิวนักกำมันนี่ครับในแล้วนี่มั้งนั่งตุกุมาคิปนาลมเตสปอร์ตมาไกดิ้งตาวันรวยจิเลงนั่งตาวันเซฟซุงาตัวด้านองคิหูเลยหอยดิ้งฮิเวนไอ้จงหากวดไอ้จงไม้แล้วมาตัวจิเลจิโจมีอินกวนฮิปานินะคอมเมนต์นับเปียกนบบังองเงินเดียวเลยกี่โมงนะตัวเกษยไงสุนเขาเรียนข้างในย่างกี่หูเละชีโตกี่ใส่ดองวัสดุหมายละมาฮีขังหนูอากิโมลเข้มเปียวปอดไปกินปนามาไกลเตงหูเละอากิวมาบางเฮียมจีเละเซบเลบอลตันชินจีอากิปันฮีไลกีตากิปันไม่ได้ตันชินจีบางกิเลลมาฮีน่าตัวเต็งบางกิหูเด่นเลยตัวลุงกุลุงหูนั่นลำพันบ่ตัวเล็กกิโมลซิมินะอเลเตลุงคิมดีฮักสมะไม่นะตัวหางจิตตั้มเปียวไม่นะอเลเตจงละลุงคิมดีอาโจเตละขมวงเสียมดีตัวดานดีมาบ้านหลักเทดีปันหลักเทดีอมเดียมตุตุงบางเฮเลเอ็นเบลอิเมงปีเฮเลฮีตั้งว่าดอลเตแชมเปี้ยนเล่ลุงกุลนามอตัวตุงเป็นกอลเล่ขัดเปลี่ยนมาชัวกอลจวนน้ำพังตัวตุงตัวน่ะเป็นลำพันคอมเพลนเล่บางทีคอมเพลนตัวตุงพันฟีดแบ็กจิตเฮียมขัดกุ้งเปียงนกขัดมินาตัวตุงพันเฮเลกอลเล่ลำพันลุงกิมเทนัดีเฮเลที่มวกชีนาที่มวกสุงพันเฮเลเป็นนำตำพิตาก็มีนะฮิดากเกณฑ์ด่านครับสาวเพียนบากินะนัทเฮเชมุลละที่มุกจิตตักเชงินะกิโมลนะสุงปันเกี่ยงตัวกเกณฑ์ปันเกี่ยงสากิสัมเป็นบ่เฮนะมากายปันเป็นตัวที่มุกอิเลลาอิลุงกิมเทนเดียนมากายปันเฮเลอามาวมากายเตนะเกี่ยเปลียคาเทเลงไม่ได้อาเซียมเล่าเป็นคาเทเลงง่ายชุนดิ้งตัวเชียงเปลียสุงปันอาเซียมเล่าเป็นคาเทนซงเกี่ยมากายเฮเลงจีขันง่ายชุนเละตัวตุงปันที่ผมเทดิ่งจีขันบ่ลุงกิมผมเทดิ่งจีขัดโตเห็นจินตัวเชียงนี่นะที่มวกสุงอิจิปันจะปอลปีสุงปันฮีอาปีเตลัมปันซงที่มวกอิจิเป็นกำตันนับปันกิเทียกวยด้านาฮิเตนตีมวงนี่อพอลำปันมินเนี่ยจะโอฮิเตนตีมวงนี่หมู่เทนะดิฮีน่าตัวฮีปริตันลำปันเฮเลมอฮีจีน่าตัวเชียงอพอลพิชงปันเกลเร็วๆเลยอินกวนขัดอินากิตัวเล่งตีมวกนำทุมินดองที่นี่น่ะตุนบางเสียขุปังประเบนอินกวนขัดอาปาเป็นที่เละอาหารเล่าเป็นอาดำเล่าเป็นขัดอีดมาไอ้นาตัมพิตากิลังเทนิมอตัวเต็งที่มวกอินาตัวเต็งซูนเทแรงอีกวนเลทางอินาปังชิดีเฮียอีนุ่งชิมาลุกิมลำดีสิขัดตัวเต็งลงน้ำไม่เลยคุณเป็นนาตัวปาตัวเจนี่เลยนักพิตาลงดำฮีเสียส่วนกำมันนี่ขัดเกณฑ์สักนี่นะฮี
sports ตกใส่ celebration อิโซนาคอมเมนต์นาหินเช่นเสียส่วนไปเดียวเสียส่วนมาหุ่นไล่กว่ามาลาวเวลเราเห็นว่ากี่หมอตกใส่เป็นบางไอ้ตรงนั้นอิมายาโตปานอิปอลพิโกโซนาตั้มพิตาคุมซิมน้องเปียอินะกี่หมอเตทุพีนัสักนาปะตัวนบนาฮิจงอินตัวคิดตักเชอิปอลเปียดิ่งนะนักเรียนนบบางตอมคิดสิงนะองเกนดิเวลมั้งขันดาไอ้ทุ่มมีเตนะเสียมนาอินิเตเป็นปัสยานองเปียขี้จีอิตลดิงอิจัดเสียมดิงทุปีกัสซาตัวมาบางอินะตัวตูงินะเฮเสียมนาชิเดมบอลุงสวยเตมอเสียมนาเตอากิเกลบางอินะไวหอมนาบางอินะปอร์ปีนะเสียมนาเนยจะเดือดเสียมนาเนยจะเดือดเตนะน่าจัดน้องจัดเขียนมาน้องลุงดำฮีจิตัวขันนาลุงดำดังกูนัวไม่ไงตัวจังนักกิกาละฮีเสียงตุนเทนดิ่งนะหุ่นตั้มปีนิตักซิมเพียลาpractice น้องบอลลุซงทุปีองไซงจีเล่ตัวจังนะไม่ละมาซงบอลลุงเบคิโลวินะปิลนาไอ้ซงนะเสียมนาตัวมเข้มเปียวอินเตอหิละมาจังกิมอลนาเบกกัทฮิโลวาสังกานาเตเบียกเปียกนาเตซงกัดตนตุกฮีดิงตัวขัดกัทงานาแต่ตัวตุงเบกฮิโลนาไอตุจังขังโนเตนซงเบียกเปียกนามาทุปิสักินกิมอลโลเลียงกิโฮมโลเลียงกิมอลจีบังองมโลซงกะลงดำนาเลียนมาขัดทีตัวเต็งเกนนอมิงตัวคิดจังนะกังเกนสวกเวนนิงอินเดนเตจงเกนนอนโลดิเตเตนเสียโจมีอินควันไวโฮมนาเดนเสียคุบเกนนะมาบังนะอทุปิสักมาปอลปีฮีปอลปีลำปันินซงวางอัสลัวอมดิงบางอย่างยามจิเลทุ่งเตกิเกนเซลเลียงนะกิขบเตกิเกนเซลเลียงอีจีเป็นฮิเตนเสียโจมีมาไกเตนซงองเทปีเลวูดิงหางอินะกิลังปันเฮลโลมาจิบังกิมังเลียงอินะหุ่นอกินักเปียงมาฮิลำเล็กิมอลซงกิฮันเชียมอวัยหอมนาเข้มกิฮันเชียมปีมาฮิลำตัวซงอเกนนอมหังอะตอมนะกิมอลซิมินาอาเซียมเป็นอาขันนาอาตัมโซยนะเบสาทุกุมซงง่ายนะนี่ดังอินจะขันนากิงอาสวากินนุ่งกุมมังวอลเลย์บอลอาลีนาอาขันนานี่นาทุมนาอาลีนาดงว่ากิงอาหินาลีนาเบลส่งกิไปกินมาตัวด้านกิงอาตัวสวากินะตัวเป็นปัสยานหางอีจินมนะอาเซียมเข้มเปอาขันนางาตัวนั้นโลมาแต่จังปัสยานหางนะตัวปันตัวเจียงองกัวโซปีนาเป็นอากิลันนาตัวปะหางฮีกัวโซนาเป็นตัวปะหางฮีจีอีมาสวนะอิงไอสุดตอนตรงดิ่งจิตัวนี้นะกิสักเทนามโลมีแต่ต้องเสียมเทมาหม้อเสียมเทปอลปีโลนังอนกำขดังปั้นสเตดังปั้นปอลดังปั้นอินะกายโคมกายโคมอินะเอียเสียมอินะเสียมตะเกลังปอลปีจิจอนุงะอีปอลปีสิเสตาบางจ้าอัดเสียงเท่าสิเสตาอีดินเป็นตัวซงอิทุพาขัดเลปัสยานอิมวนขัดที่จิตัวเต็งเกนเงินหนึ่งไงลุงดำเอ้โอเบงอินโตปามินปาตัวคอมนี่เลยตัวเกนนบจัลปักขัดอมินาจะลมแต่กิมอลแต่เกียงกีและเสียคูปินจิมาบางนะบางไม่ฮิโลหางนั่งองเซมจิจากกิมังฮินะเบลบอลงจงที่สุดเทโลมอินะบางมักเสียมนักกินเอโลหางนั่นลมแต่เป็นอินะอามาตุงกีลำปังกักจินโลนะไม่ได้กระเป๋าเข็นขาคองจงอมคาเทเตตัวเตเป็นลมเตแกจงคอยตะกิถูมมันนายโลจามออินตัวอมเลยกิหมายสักดิ่งอินะตัวตุงเป็นอปากิมมาดีจงอีบอลไม่ได้สุยขากิมมาเด้งจอกิบอลไรจังสุยขากิมดีจงลำเมนิงมออินอังเงินแต่นังข้าเสียน้ำยิงเรื่องกิหมายสักดิ่งมอจิตตัวโนยากิมอลแค่เปิดตุง
ตัวขัดเล็กกระลุงดำนางเย็นฮีอิงนะตัวเล็กก็ง่ายสุนนะขัดอมปะตาเดี๋ยวตัวเย็นเลยเป็นไม้ละมาฮิดันปล่อยแต่อินเนจังปอลปิบุปาหอยตะกามุนขตายมเทนดิ่งนะตัวบุกเต็มทุ่มของเลยดิ่งนะตัวลายพวลตักพวลหอยตะกาสาดิ่งพวลเนดิ่งไงอินตัวปั้นจงอหิเทไม้ละมาอาหุนขัดขณิบังอากิเทคอลเคนจะปอลปิบุปาจงตัวนี้ฟอร์มกิบังขัดดีหมายละมังเกลโซเรื่องอุดหอยสายหม้ออินตัวขัดปอลปีลำปันเกลน้ำแล้วหอยสายเงี้ยจีขัดตัวเย็นเบงเงี้ยเลยลงน้ำไม่เละทุกปีวิเวหีนะปอลปีอากิดิงอาหิมันนะปอลปีอาสุยเตียงปอลปีไอตังอาสุยขลุ่ยเตียงปอลปีไอตังอาสุยขลุ่ยหินอีเวกไอปันขบนาตัวปันงวัวจอปีนะตัวนุงสนิกิมอลคิดักเชียงอินเฮียประสูติอาหิจงอินสังกัมปะคายโนอาฮิจงอินตัวคิดักเชียงอดัลทูเตเฮียสังกัมปะคายพุทธเรียนพิเตทีมเตนะอามามีตัวกิมอลอามาสุงปันินจงองคิดหอินชินีตัวเดียงโตสเอ็มนานะเสตกันอุปาจันกับพุทธนะอเลมเทเดียงตัวกินไอคอมินะยาประสูติเตสังกัมปะคายโนเป็นนุเมเตอีอคอชเฮียอินคอชเตียงดิ่งสังมาดีนี่ยาประสูติดิ่งขึ้นนะไอ้ต่างบาทีมเด็กโค้ชกวยอินไงนะอาเวกวัวโค้ชมาเป็นมาประสูติคอมเมนต์เขียนขายจินตัวเชียงอันเดอร์วันเตอีโค้ชกว่าอมนะจะเรียนเจจะเรียนองค์ดิ่งเดียวสิตายตะกินน้ำนาปันก็ตัวเชียงนี่นะดิ่งสกลมจูฟอร์จินเตอีโค้ชกว่าเต็งเบียกตุงเล่เบียกตุงมานั่นเองไลฟ์นู้ไม่ได้โค้ชเป็นยังสังกัมปะคายนูปงตะกาอามาส่งอันนั้นเราก็หุ่นไลน์อาขันนางเวียงว่าจีฮิเดนมันเอาตรงโตมาลาวเวลโลฮีนะตัวเฮียโค้ชเตตุงไอลุงน้ำละนั่นคุณเบ่งเร็วๆนี่นะไว้ Facebook อะมูนบเทมาโมใครนู้ไอหุ่นไลน์ขันนางพี่เวียงว่าจีเห็นมาแต่ละมาเนี่ยโมยาอักยังไงแวกตัวฮีนะตัวคิดตักเชียงนะอิปุลักขักโลลุงน้ำกูนาดิ่งอักลมตั้มปีตะกมดิ่งฮีอิปุลักขักโลเข้มเปียวซงปอลปินนักปีตะกินกิลุงดามินาเดนายาปัสสุตีองเกนคอมเมนต์ตัวเดซงไมคุมาโจมีอินคนอมไลน์เตียงตุนอัทักมาไกลทักไลน์นัดเซจวงไวหอมเทไลดีหินะปอลปินตุกุมคิดิ่งดิ่งฮีอาชีมันกุมันจุนในฟอร์มไวคักเทนอนโลดิ่งชีจงฮิปันกิเกนหังเฮบางยามเสียอาคิบังอินะไวทอมดิ่งอินะยูนิฟอร์มไอ้ตรงนี้นะอันนั้นเสมาหมายก็มาดินสอมลายดิ่งเฮียงปัสยันเจสูงไปไหนเกลจิตัวเกนนัวมาหังนะอย่าเสียป้าทุงเงินนี่ก็สมัยนะเดินกิฮบกิตักเชียงนะจงมันอากิใจนวมจงอมเทไอเชียงในจินก้อยสวกดิ่งหังตัวองเซนสักดิ่งนะหลายอาปีป้าเสียลังนะหุ่นอามันกิใจมันกิใจอามันกิตักเชียงนะสุ่มเตไอตรงนี้นะชอฟีเตออฟฟิศก็จะต้องตาวหลักสักดิ่งฮิจิตัวเกนนวมหังไออีเวกินดิ่งโตอินะโตปัตุงะลุงดำโกนาเลอาบนาอาฮิยาเรเวนจินส่วนสิเนี่ยภาษาเนสักเห็นละตัวโตสปอร์ตไฟแชมเปี้ยนไฟเซเลบรชันหุ่นอาโจดิ่งเฮียงเดนินเกนขินหังอินะนาเข้มเปวัลโซนาอิงะเตเอเชียมนาฮิโลโซนเชียมนาเอตุปันองซังไอมานาเชียมเข้มเปซงโลจิงโลอพิลเข้มเปซงสางตุงตวนเราเอ็มตุปะหางฮีอิจิตอนตุงดิ่งตัวเก็บไว้ข้าขังเออีเวกินลุงดำกูดิ่งหังตัวตุงงะเตไอซงอินะอันนี้นางะเตซงไอซงอินะทุงเอ็นนาเฮเลนะไม่ละมาซงหัดเซมนามาต่อวัลตุงตวนนาตุปันองเปียงนั่นดิ่งอีเวกินทุงเอ็นนี่อะตอมนาเกนคุมดิ่งฮาเลลูยาตุปาวังเลียนปัสยานตุนีนะโจมินควันเทนเนซี USA ตูนี่เลสอมนี่เลงเอาตูบาข้าโจมีครูปอยบอลนาดีงาคิมอลนาทานามินซ็อกเกอร์บอลลงสุยนาโตกิเกล่า
มินามานองบอลโจมีมาไกเตวายหอมนากำมันเทโตปุนมังอินเบียกินเตขากินทุงินนาเตขากินเบียกเปียงนาเตขากินนะมินามาดิ้งินทุมันนาโตทีมงาปอลปีปันกัดิงวีโตบาวเซียนอเวกินอาขันนางะเลซงไอเททุยาไอซงอินโตปาขันนาแชมเปี้ยนกุมซ้อมทุมเลกุมงาตุงเสียเตนงะสกานุเมเตนีนาขังโนเตนีนาจีบังอินโตปานาวปังเตนุปีเตจีบังอินโตปานงะสุกสกาตูนี้นะโตปาวเซียนฮิเตโกเตฮานาฮิเลบังมาโซโลดิงานังมันนงเปียกเสียมนาเตนงจัดเจียงอินกวลโซนาอากิงะไอลาลัมกับพ่อคนนะนังมันมินทันนาเลปะตอยนาตังต้นตุงตาอินอากิโมลมีเข้มเปตุงอาซงเลียมนายซงอินฮิเจนาอมเฮลวินจิดำตะกันนงเจสักซงลุงดำนากองกูฮีตูเนียลุงดำก็กูโตปานังมาตุงอาฮีนังมันอาหารเข้มเปตังตุงสักลวินโตปาหาเสียมเข้มเปกวลโซตวนโลฮีนังมากวลโซเปียงนาหางอินโกเตนฮิเจียงอตุงไกมานุนตูเนียลุงดำกูนาเบียกนักกษัตริย์เนกเลโดนไอจงอัทัวลาตัวไอจงอินซีลทรอฟีเตตัวไอจงอินโตปาบเซียนกงละขียทุฮิเตหางอินมินทันนาปะตัวนังอินลาฮิโปลปีโตปันองมปีฮิจิกะละนาไวมันินขวากอตานนานากำไอใจนานามินกงทันสังนาวอหิมันินตูนินอาเซียงทุเลลิมจิเบียกเปียงนาอันลุงดำกูนันองสานสังเงียตาอินโตปาตุเนียกิลุยดิงอันกวางเตซงนังมาตุงลุงดำกูนาอหิฮีโตปานังมันไม่ลำบซงนังมาเจียเลอตงบังอาอากาลสวนนาเดนาบังอาอนุงตานาเดนาบังอามาอสมซมเทนังมาจะต่างนาโตอนุงตาอากิกมาไกปอลปีไกตอนตุงนาดิงนักเสียงรมาไกนังกิทัวปินจิเลอากิโมลเข้มเปบานาตุเนียอาขันนางะเตจงนางมันทุพาองเปียกสักินลาท่านเนมไหนรถถ้าเขาในเซมนาดิงเลไม่ละมามีปิลองตัมปิงกวนนลามีหาดตัมปิงกวนนลาอาเซียมตัมปิงกวนนลาลาสัเซียมดงตัมปิงกวนนลาดงเปียกเสียมนาเตนามินทันนาดิงเลนากำนาเลโปลเปียดิงกษัตริย์กิมเจียเทนาดิงุนทุพาองเปตอนตุงตายจีอินมินมันพาเบลกับยาคุเยซูคริสต์กับปัสยานามินโตทุกองเงนุฮีอาเมนลงรำเล่ลงน้ำไม่เละลงดำมาไหมตัวนี้ยะกวลจอนาล้างนาสุงะไอลมเทเป็นดิงาองมาไกเสียคูบตุงนักพิทักลงดำหางาตูปันทุพามเปียกสักตาเฮนอินะกวลจอนาองลาปาเตตุงจงนักพิทักลงดำเฮียงอินปาหินาตาวันเป็นโจมะมาฮิจิฮิปันอินะอเกนเฮียงอินะจีนอมนาปอลปีสุงไอจงอินควันสุงไอจงอินะอิทานเอมไลตักหุนินะปัสยันเลปาเตมะกบจะเวเวนะคิกวลจอนาองเปียฮิจิเป็นตุตุงนามูนาจิริงเฮียมขาสุงะตูปันองมุสักถูขัดอินองเกนนิงินะตัวฮีนะปาเตเป็นกิเดมโจตวนโลฮีจิเป็นนามูนาขัดินตุตุงตูปันตัวดานานามูนาดิงขัดองเปียฮิจิเป็นกงเกนนัวมากิมอลจิเลงขังโนเตมันหุ่นตำเปโจโจจงองกิมวงโจเสียงตะกินมั่วองกิลำเอ็นต้นตุงเห็นปิลนาจงอินเสียมนาจงอินะปาเตสังนะเสียมจะดิ่งจงท้าองกิเปต้นตุงหินะตูตุงเป็นตัวดิ่งขัดตัวปันองจัดปักไอมันนี่นะอิปาเตบังจะตายเมลมุนชิมโมหวยเพียรเลจง
ปัสยันมาโตกปินะปาเตเป็นกิเดมโจเงโลฮีจิเป็นตุนินาโตปันตัวดีงาองลิมละนาฮีจิขัดองเกนนัวมิงเอไอจงเงินปาเตเดมโจโลนะเกนเตนันปิลนาไอจงเงินกะปาเดมเกนิงไงกะปาตัวตันไอเตนองจิขากวันละองเนียมเกียรเต็กดิ่งในมันตัวจงคิวตัวละว่าปาเตนเดนเกนมาบังเงินอามาจะนี่จะทุ่มจะสมดงอาตายจะดิ้งนะพิลนาเสียมนะท้าองเปตนตรงฮีปาเตหุนขัดเจียงองทักเกดิ้งโนเป็นทหารลายในมันนะโนองกิมวงต้นตรงฮีจิขังโนเตจงท้าองเปลายองหมายละมาโนเตหังอากวลจะดิ้งเตฮีจิตัวขัดองเบลับสวกิงเอเลนักพิทักลุงดำมาหังเดนเตอามาอุติงหังอินะเนกเลโดนอันนี้ดิ้งอีมันนะอากวมาเปวินตัวติงอิเล็ดกิมโจนางมัวหันเจียมเทคนิคมังเงลเกนี่อินาหุ่นมาซาตัวเต็งตัวชินีนักพิทักษ์ลุงดำหังอินาตัวนาในสาโตเบียกเปียงนาในสาโตเบียกเขียนนลำอีสักดิงเสียไม่เกลียนองมาไกเห็นละทุงเงินนางในสักเห็นละตัวสุงะอิปุลักเซลทุงเงินนายเฮลเซลฮีตัวนี้เฮียพุลปิดปากเอลลมตะกาองสวงเฮียหนูวงบอยเตเลขันมุนไม่ได้ขันมุนีสวขาจีน่าเมาปุลปิดปากเอลลมตะกินองเจมไอ้มันเห็นตัวทุงเงินนาพองนี่นะตัวสุงเงินนาลาองสักดิ้งเฮียนุเจียงนุลุนเจียงฮิดิ้งนะสมปิงไก่ขบสักดิ้งเป็นอุปลัมติงอกิเสหินาอุปโกส่วนมวงอุปนังขันทังและอุปจินเกนทังจีเตงอมันอเลมหุนขดาเสียไม่เกลินองซัมเฮนลาเมาผลอภิยหินี่ขุดเบ็ดนาต้มวงนี่แหละฮาเลลูยาจิดามินเลยตุงะวันตุงะเปอร์เซ็นต์ตั้มปีตะกมมาตะเลมิงบางเปียงเจสุขจิเปอร์เซ็นต์ขัดเบกเอาเตหินาเตกังไอสุตินะยัมพาตีเปอร์เซ็นต์นินนั่นเองสานันปัลสุมเลปายเตโตเก่งจะตากินสมัครเป็นสมาคัดเป็นอากิมถ้ากินเบียกน้องไปเป็นอังจีอาตุอีเบียกป้ามาให้ตีเตะให้มันตัวนี้นะตัวเตะที่เสียมาดินตัวปากอย่างอาบน้ำในตัวเดียตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งตัวนี้ลุงดำก็เบียกเพียงนาจงตัวปานังมากงปาตัวนั้นจนเงียนสวกหลานเน็กนี่ตัวเงียนสุกสวกเลยหอมป้าสังๆเลยอาวุธเพียรสมข้านุสินยังหินไหนเร็วเดียวเสียวงเปล่าเลยจะเป็นองค์หินไหนรู้ว่ามันตัวนี้นะเบียกเปียงนักจีเป็นตัวปันอดีตมาตั้มปีตะกมาตุลายตะกันตัวนี้นะลุงกิจวัตรตะการนัสนาจงฮิบังนะพอพิเตอากุมซิมในอาขนางาดินเดนาเบลอาเจียนของกิเปียเป็นเกนเบลกงคอมเมนต์ปะเสียมบางอย่างบอลงูสวยจงวอลเลย์บอลอะไรจงกิมองน้ำเตอาเสียมขนาฮิไอดินองคอมเมนต์ยังไงขนางาเทดินดินมั่วที่เป็นกงคอมเมนต์ด่านที่ไม่ว่ากี่ช่วงนั้นในนี่เดินจังนะทั้งนั้นในตัวเดียตัวนี้สมดงเดียองไปนี่เตอันนี้ทั้งนั้นให้เราด่านขัดเทนักจีด่านขัดแต่ตัวจมเอ้ยเวลาอันนี้ตัวจมเลยตัวนี้นะอิสุมพีเตงังทังมลอยเลยทางนวินสุมาดนลำที่เปิดมาคิดว่าสมดงสักดีนี่ตัวนี้นี่สาเตลุงสมเตตัวปากช่างองมินะเปอร์เซ็นต์ก็อามนาคันนี้วันจงเล่ๆตรงบอลานาแค่แบบเปียงสักโกเตนุนต่างนาองจงเกมองไว้เดนากัสบนากบอลนากากำตันโลลายนั่นแหละว่าองเกมเด่นตัวปานังมันนะฮิอาตู
นี่บังเป็นตัวป้าอาลัมนังตะการนังมานะเสมเลียนปีตะกูเตนะปอลุงกิโมนาเซตไอติจาโจมีไก่นาตัวป้ากิลันนาตัวป้าตัวนี้นาฮิบังหุ่นน่ะจงน้องอมปีอานะเซฟซิลบอนาเก่าซาสุนไปจนนาน้องอมปีอานังเคียงตัวป้าเปียกเปียกนาเตนี่เดสอมาขัดเตกิมาไปปีนังมันนาดีอาตัวเบกทำเล่นตัวป้าอันปัลเตตัวจงอีนาเปียกเคียนนังมันนาดีนาเตตัวนี้นะสุมเลปายดงเทดีกัมลุงดามินนังมาขุตากงอาปุฮีอาเปเข้มเปเตตุงอาจงตัวป้าจิดำท่านาเลนังมาโตกิจมนามานตักสวกาฮิสุมปายเตนังมาเดนาบากิสังเจนสุมเลปายสวดเทนดินบอเตตุงอาจงเสียเตตุงอาจงอินกัสนาวตัวป้าสุมานอสวดเทนินสมาขัดเตเปียกนาเตเลตัวป้าตัวนี้ปูปิดปากของเจมสังตาเตนังมันตัวป้าบาดเดจิดำนาท่านาเบกทำเลยว่านังมาองมวนนาเตหางาปากบังอาปากเดนดินนาตาเตทุบาลงเปียกสักดีเลยฮิปอลปิสงอาจงกินนาขังเซมมากัสเซมนักบอลไกนาเข้มเปว่าตัวนี้ยังไปเทโลตัวป้าดำโลเตจงอินหักษานาดงตัวตอมเตจงอินตอมนัตเตกวงเกมาปอปีเตอาบุบสุงานังมาขเสียงถูฟังและนาตขันเรานาตันตาเตนมไกดีเลนงเปียกสุมละปายเตเสียงถูนำตุยตะการนงสานดีเดอินสิสันมันผ่าตรงเลยนาจัดความมีเยซูนำมันเสียงเธอทั้งนักขุตากงอาปุฮีลงตะไม่เลยดังลัสดิเดกองไปwoอบานบานินฮาเลลูยาตัวนี้หุ่นหอยหุ่นมันพาตักองค์สักินะดำนางเปียเบียกเปอร์เซ็นต์ทงอลุงดำนาโกนมาสายิงอินตัวนี้เป็นเสียเตปะตอยนี้หิมะบังกินะเสียเตปะตอยนาลากงสดิงอีปอลปีเป็นเปอร์เซ็นต์ทุพังเปียนะปะตอยหวายไอถวายอาสะตาควายเสียเตปะตอยนาเป็นฮิเทนซาซาอิปะตอยนาเป็นอีเบียงเจสุอิปัสยานลุงดำมะลุงกิมมะดิฮิจิตทุมาสานเกนนมาสาอิงอินะคงละสักริเป็นอากำวางินจิลาหินะฮิคงละสักดิ่งเป็นก็ได้นาเป็นตุลายตะกินะเลยตุงฮักษณาเห็นเทนาลุงคำนาตัมปีตักตัวอาคาทูเข้มเปอุเตเป็นปัสยานินะอินาเซมอามานาเซมอิสยาเตอากิมาโตนาเข้มเปอุนิขันนิจังอินะทำมันองเปียกสักดิ่งอามาอุเตอดิ่งอินะวันตุงอาคำลูกคูองค์ก็อิสักดิ่งฮีจิลาเมตนาโตนางเซมินทางลาอุนจิคงทับยักนาลาฮี
giang nôm mà mấy mới thế tụi ni ya chung nghe sắc ấy giống na phan na lang sa te music tum te in quan ấy giống na nei sang kai khop sắc te khem piu tàu pan thu pam piak sắc ta hen lung đam hang ina sport vai to ki sai be thei kin mo tom khat khi làm pan kamang ngil khat ong gen ki pak ning ina tu tung pen isiam to ba ki mol chi ma banga an huan lam te jong siam to ba ki mol hi khat ve khut bet nam piak sak di vole ina amang ngil chi bang hilowina tu tung bang pol pin an huan ding akigel hi na gel na ma bangina kwa teng huan la hoi ding hiam chi tak chiang mi kim hi the hi lo mo tua jong mi kim hi the tuan ke tua jong mo ina siam jade uma om hi na tua lak panina ya moi nu pa muan lian ma ama abolung lama jong pa lo vet ai te tua chi dan teng to ka gel khak vole ama hun to nakigak ma le hin ana se phun san tak le an huan hun akituak zelin ina aman me lam to kisai nini kichian takena ong huan sak nak pitak lungdam hang ain hu jong kijang ina to khiten nu pi lam jong te kya bu le me tuile ja sanong huan nun akichi hin amau jong tuaran manong han chiam ma ina nini ma tuaran ina thabeya bolung sui munom ppn man lo lianga anaki huan he na to anupi kwa teng hiam aminin jong kilo kim thei ke ni na an huan te pasalam pan ai jong ina to te tunga jong pol pinak pitakin lungdam ma hiang chi to khat ipanena ongen no ming ina pamon len ten nini kijang ina me huan lam ten to ke chang num pilam bu huan te lam panena nu vung boi ten le amasani pen nu thon lun ten mde siran akizang hin in ong jang sakte tunga jong nak pitakena lungdam ma hiang tuarana ipan khop na hangena golzo na anga hi chi to khat ongen king no mi ngai le to hin tuni den again ma bangina siate pa to ni chi hina to pen khat ve kitel khial thein ebrer kha izat pen an pal ni pi mo an pal ni pi chi na tua pen iveka itoi thei bang mi mal tung pan in kwan mi mal tung pan ina toi thei bang kitoi na ebrer kha pen khai tun hun to kituak ai manina lai siang tho sunga jong tua dan ma ki jang lai siang tho dan pen izui zo lo te thu khatin izui zo chiang pen agup khiat na ki pat thitale ahan chiam ma te hi chi jong konggen no maตัวเห็นเชียเตปะตัวนี้จีจงไอ้ผัวตอมให้เราหน้าลายเสียงถูกสุงอมหินะตัวโตกิจุยนะเซตเทมบานี่ปีนี้นะกิจังเด่นไอ้นะโตโอตูบานี่ปีนี้นะมั่วกิจังเด่นไอ้นะโตทุพิเทเป็นดีเงนะตัวนี้อิจัดนี่ไอ้มาบังอินะฮิมนะตัวนี้เชียเตปะตัวนี้เป็นเชียเตนหุ่นองจัดสร้างเงนะอุปลัมปันไอ้จงเงนะปอลปีลัมปันเสียเตปะตัวนะกำคัดกำนี้อีเกนดิ่งเป็นอมลมมาดิ่งไอเสียงนะมาเกนสร้างนะเอลำปันกิเกนและจิตักเสียงนะฮะอุปปีปาอากิเสหินะตุนอามันตุนีหุ่นองจังดิ่งไอมันนะอามาและจังดิ่งขัดเสียงเท่าอิมวกนานะขุดเบ็ดนาตัวอามาสามหินีเลยตัวนี้ปอลปิงเกลนามาวังอินะหุ่นนี่หุ่นทุปีมาตัวปานน้องต้นปีนะตัวบ้านนะตัวนี้ตัวปานกลัวจ้านางเปียกลุงน้ำกูนาโจมีมินตัวใบหอมนาตัวปานกลัวนางเปียงนาลมนาอาจงตัวปางงมปีนักมูนากำมาขันมาในกองเงินโนมาบางตัวตุกินตัวปานนรังบางขันเลยเจ้าทุสุงหูปีนาเจนเจ้าให้เราหางกันลงเสียงสวงบางยามจีเลยตัวปานที่เลยตรงมาจงเป็นเบลอามีเตเป็นอีกาลส่วนนับบังเอาง่ายตัวอีดเอาง่ายตัวบ้านมาเลยทุพาองเป็นหัวมาอีปัสเซียนี่จีเป็นนักพัฒนาพอกสานนิงบางยามจีเลย
เอ็นเป็นตัวด่านเด้งด่านาอิจิด่านฮิเจียวจังให้ตกิบาทางอินะเป็นตุนเลยตุงะบอลุงตกไซน์จิเลงซงเลยตุงะบอลุงเสียมมากำกุมสิมาอวกับสิมาขันนางะดีงะอากิลาเมนงำบราซิลของอังกฤษของเตจงอมาวอวกับสิมาเป็นไฟนี่ละกาโจฮิตวนเลยเว้ยอาขันนางะเราจีเราไฟนั่งวันละกาโจเด่นฮิตวนเราไอ้ยังตัวตุงเป็นไอทีมงาดิ่งนี่นะทีมงาเป็นไฟนี่ละกาจีเป็นที่เป็นโปลเปียดีต่างๆทุลำดังมาเลยประเสริฐปีนาตักตะลำนักจังพอกินบางยามจีเลยตัวเชียนสางเตเป็นไอลมเตลักปันที่เราตั้งหลักปัญหาอันนี้ตุงเป็นเชียนสางแต่เพื่อยังเป็นซีมีไฟนี่ละกาหมอกไอ้เว้ยตัวเราดังทีมลีเตเป็นอาขันนางะดีงาดอกต้งง่ายจีเป็นง่ายสุนตักแรงเป็นหม้อที่เป็นประเสริฐทุพาประชมปีนาตักเฮอาเซียมเข้มเปลวไฟนี่ละกาอาเซียมเข้มประขันนางไงตัวเราจานีของบังเป็นสู้หอมตักเจียงเป็นอามาหลงนมตะชีตัวเราอุตะเกยแล้วเป็นไอปอลพิมินอโลโลหัวพม่ดิมนะต้องปั้นของก้อยหัวแกตัวไอเจ้านักไปตั้งลำดังสมามาอิงตัวไอเจ้าฮิเลยตุงกิปอลนาเตบายหอมนาจงอิตัวปั้นของอมเปียฮิเลอดีตเด็กนักขังนาเตทุ่มมีเตเข้มเปลวเป็นปัสเซียนทุยจงนะเลยตุงปีลนาเสียมนาเตจงนะเด็กตะกินะปัสเซียนทุกการโซนิฮานเจียมแรงเป็นตัวปั้นมีตัวกิเดมนามีปีลตั้มมาตาเกดีมุนอมนอนเกนเจียไอเกเลกุมพิจาเฮียจุมมาจามนั่นเกนจิเกอินตัวป้านองก้อยนมนาเลยดีว่ามาดีตัวจีเป็นนักพัฒน์พอนักพัฒน์พอมาอิงตัวเป็นบางเฮียมจีเลยอีปัสเซียนข้าสัวเกนาเลยเป็นตัวป้านอมีเตเป็นองเงินงี้เกฮีจีเป็นนักพัฒน์กินตัวถุงนักพัฒน์กินมุมมาอิงตัวคิดตักเจียงจานี่ยังครูปล่อยตักเจียงนะอีกครั้งนู้นเตนักพัฒน์กินนะอีเงยนาเตองลักกินะdầu ngày na dầu mi te kipo na chỉ để sai phiền mà ta lệ tua lá cái dòng ông amau xiêm mà xiêm nào dòng kalung đam mà mo tua sa kalung đam rồi na bằng hiam chỉ lệ mi te là cả yom tắc chiang ina mi te là cả lấy tung vai này cả xuân tắc chiang dòng xịt lệ tên kizem đan te pen pasien thum te ngày na vậy kizem mà pen tao palung đam mà đi hi zana tua ngày na làm te lệ chnu ami ang gen sian na ke imu bang te ki pol lang te ong din tak chiang ina pen cha ki jam na to lam dang ma hi to khe cha ke ya te ni chang kadip kwal ma ba ham te lom te ki koi chi jam ta mo ka chi nom na mau the ken te chi ton lo we ong din tak hu chiang a pen ong ki jam da nu ni kong teng si set hoi ta ka pon thi si set ya mai nu te u jong pen a hoi khom ding a ong nu we mo a kheng ba pe ma nu vel lo bangไอ้ยังอีขังนาเตเป็นเบลขังนาวีนะอินปัสเซียนปอลเปียอมจีเบคิโลวินะตัวปานอมานุนต่างนาจงที่กิเจมนังไล่เชิงทูสงอามีกิเจมนาสิเลเตนนูเมย์ขัดินภาษาปวนสิโลดิงภาษานูเมย์ปวนสิโลดิงอาเข่งบ้านกิเจมโลดิงจีเป็นปัสเซียนทวินเอ็นเป็นตัวเป็นที่ปัสเซียนเบียงนาเบียกินเบคิโลวินะโจมีเตกิปอลนะโจมีเข้มไปกิมูคมนาจกอีปัสเซียนทุบนาเตจีปันนาเฮฮีมาอยู่หมายแล้วมาขังโนเข้มเปวินเป็นอีอุปปัสเซียนตายสันโลวะตัวดานาอีจบไปสวกดิ่งเป็นอีปัสเซียนถ้วยมันนักตะกันนะกะลุงดำมานาเลตัวหันกะลุงดำมานะกงเงินนาเลหมายแล้วยังจบสวกดิ่งปัสเซียนได้กิเจ็บนาฮีจีจงนักตั้งพอสังหนัวมิงตัวมากนักกะลุงดำละเสียมมาหลายหม้อเสียมหลายตัวด้านจีหลายเป็นเบลอดังเปลมาเงินเดียมน้องโลเวนตัวเจียงฮิเตเข้มเปลเป็นเตไงสุดตอมฮิโลนะโตปานไงสุดปิลนาอามาชุมมีแต่มุนเข้มเปลอมตะเลงจงไงสุดปิลนาอังเปียงนาเป็นตัวขัดเสียงทุนตูและต้นปีเด่นตอนตุงตาเฮนตูนี้นะเสียเตปะต่อยนี่อินาเป็นเกียจริงเราเป็นยังกิจีเป็นเก่งจังนวมเราเกกำมาละโตปานตุนีนะอามากำมาปุลากดิ่งองเดฮีนะตุนียโตเกยมูลกำปนะองไปแค่กำทูเลลาเตเข้มเป็นโนเตเลเกเลปอลเปียดิ่งนะโตปานอเดอีเป็นที่ดิ่งจีเป็นเกยก้มไหนเด่นฮีตัวเจียงนะอามาใส่นะลายเสียงโทมุนนี่ซิมโฟนี
ลุงดับนามาเตเลียนส้มอันเอวส้มลีนัทุเกนเตวหงสางเตอินเกยถูอหงสางฮิยาเกยอหงสางเตอินเกยอหงโซลปาจงอสางอหิอุฮีอินปัสเซียนทุเกนอหินาหางอินปัสเซียนทุเกนมีอสางเตอินปัสเซียนทุเกนเตทมันงาดิงฮีมีห้อยหินาหางมีห้อยอสางเตอินมีห้อยเตทมันงาดิงอุฮีเกยมานุงจุยมีอันเอวเป็นขัดนงอนเกยมานุงจุยอหินาหางอินตุยวัดไทยขัดเบกอสวะเตนงอนอินเปลลวินทมันงาหำตังดิงลำตักพอกุนสีนบายขาคีตัวคิดตักเจียงนะอินเตสุลังกามาซาเลียนงาอันเอวสมเนนี่สังกำเตโอโตปานโนเตลำหงลักดีงาสังกำเตโอโตปาอินโนเตลำหงลักดิงเลอหงมะกายดิงอาเซโนเตละกานาอหงเซมมีเตอากิลอมอากิตัวกซาอินบอลุนอิสิมเขียโตปานกัมมัลทวามเปียสักตาเฮนตัวนี้นะอิสิมนากัมมัลมาลุงดำนามาเตงมาวังอินะเจสุนฮีเลยตรงอโปลปีผู้ดิ่งตักเชียงอินะตัวอโปลปีอเกมดิ่งตัวอโปลปีอันดาเซมดิ่งตัวอโปลปีถูตัววานตัวงำถูอังเงินดิ่งนุงจุยนาเซมมีสามินะตัวเตละกะเดงไอซิมาสังมาบังอินะโนเตถูอังไงเข้มเปลเป็นเกยมาถูอังไงฮีโนเตองสางเปลมาเป็นเกยองสางฮีจีตัวเจียงตัวนี้นะฮีเป็นขัดเวทุ่มมีเต้นลายเสียงทวิซิมตักเจียงอินะอีพอกดิ่งก็ได้บางเฮียมจีเลยโอ้ฮีเจสุนนุงจุยเตอวายข้าฮีจีเจียงตัวอีลุงซิมเป็นก้อยเด่นนี่นะกำสางไล่ช่างตัวซิมตักจะโอ้ฮีกำสางเตนะขัดไหนจีเจียวเยี่ยวเทียงอายังทุ่มมีเข้มเปลวปัสเซียนทุ่มมีฮีนักเลยเป็นฮีสุงาปัสเซียนกำมัลเข้มเปลวเป็นเอเตตูน่ะเอเตดิ่งจงฮีจีเป็นนุงจุยเตตุงาทุ่งเงินเข้มเปลวเป็นตัวนี้นะหนังอันนุงจุยทุ่มมีเตตุงาจงองทุ่งเงินฮีจีเป็นอีอุบเทดิ่งเป็นนักพิทักษ์อัมสานกันมาสร้างเงินนัวมิงตัวด้านปัสเซียนทุอิลาเกียเล่เป็นเอยดิ่งเปลวมากิลังเงยโลวินะอีสุงาปัสเซียนยงนาองเซฟจ่าดิ่งเปลวมาองเซมเงยโลฮีจีเป็นบางฮาจิเทก็เฮียมจีเลตูนี้นะโปลดังฮิทูน่าดังเตเลเป็นเงินเทกิงเอตูไลตะกะทูมีฮีนุงจุยปีเตโตกิบังนาเนเตเป็นต่างไลกำสังเตเลเยซูคริสต์อภูโปลปีนุงจุยเตโตอกิจอมโตอกิลำโตโปลปีทูสีตุยขาลุงดำนาทุบุจิงหิงอิจินักเลตัวเตตุงาทัวกิเกนเข้มเปลเอฮีอทูมีเข้มเปลตุงาทัวกิเกนฮีจีเป็นนักปิตกาอีพอกดิ่งเบกทำเราอุ่นตัวด้านอิสานเบกเจียงกุมนาตัวบังอิสานเบกเจียงกุมนากิงาดิ่งเฮียตัวบังอิสานเบกเจียงเป็นอินุนต่างนาอิขานุนต่างนาเป็นจิดำดีจีเป็นทุมาชาเกนนัวมิงตัวมาบังได้เกนมาบังอินะเยซูคริสต์อามาโซลตากอามานุงจุยอามานาเซมอามาขิดตักเจียงให้วานตุงงำถูฮีกสีตัวกระพูกระโปลปีกสีตัวกระเลยกระโปลปีเกยมาผู้โปลปีอาเกมดิ่งเจียอาซับอนุงจุยเตเกียงะโนเตตุงองกิบอลบังเป็นเกยตุงองกิบอลฮีอาจิมาบังอินะตัวนี้ไอทุ่มมีเต็มเป็นอิเสียเตตัวนี้เสียเตปะตัวจิตักเจียงนะเสียส่วนเป็นเมรอยมามันมาทหารมาฮีจีละมาพัดดิ่งฮิเลจงพัดนั่นที่อมมันเตอายังอีปัสเซียนกัมมาลีได้เป็นตัวนี้เสียเตปะตัวปัสเซียนนั่นเซมเตเสียเตปะตัวนะอาจีน่าเป็นตัวลำฮิโซโลวินะฮีเตเป็นเสียส่วนเสียคูบเสียทางจิตานฮีอีเสียเตเป็นอามาวมิหิงฮีนาโตหมู่ดิ่งเป้ามาปัสเซนินเดโลโปลพิวายะบางอย่างยำจิเลตัวเนี้ยอีป้าตัวน่ะเป็นอามาวปัสเซียนนัเซมอามาวปิลนาสางินทหาตินเมลหอินไอเกเลเกยบางฮิเลกันุนต่างนาองหูโจเดนินจีดานทุยโลป
ปัสยันได้เป็นบางไอ้ยงฮิเตเป็นกันนะเซมแม่บางกันนะเซมเตตุงากันนะเซมเตองมาไกดานอามังมีเตกัมมาไกกันนะเซมเตอาจาตากันนะเซมเตลุงกิมนาเป็นเกยลุงกิมนาฮีอาจีเป็นตัวเนี้ยเอย์พอพี่พอตอมเฮโลนะอีบิยักเยซูคริสต์กัมมาลฮีจีเป็นนักไปตักกินเงินนัวมิงตัวคิดตักเจียงอินะเดงไอจีมาบางอินะโซลตากปอลซงอาบะปัสยันจัดจีตักกินจังอินะปอลปีฮีลุงน้ำนาทุกสิ่งเกณฑ์เบียกเลวนะปอลปีตั้มปีผู้ตักเจียงอินะเดงอาเตสุรกาปอลปีเตเกียงอะโนเตปัสยันอินองมาไกดีงาองก้อยอาเซมีเตเป็นอากิโลมาคิดตัวกินซาตากุนจีอวายข้างเอานาเป็นบางเฮียมจีเลยมิหิงอีเจ้ากิซาตากเราเทมิหิงด้านะกิมุเทมันนะมิหิงด้านี่มุเกยุนเกยมานะเซมีปัสยันนะเซมีปัสยันอาเซฮีทุมีเตสุงaเป็นลุงดำนาทุปจิงสีตุยขาไอจีเป็นอินปัสยันทุอินตัวอิสานขิดตักเสียงaเป็นทุมีเตสุงaเป็นอีตักอีขาจิดำเทโลไอเกยเลลำกาลักปนาอตอนตุงมันอิตุนมาลำกาลักปนาลำเปียลาลำกาละอตุมีเตบางเฮียมจีเลปัสยันก้อยมีเตปัสยันปอลพิกิลัมนาสุงาทูเตสุงาเป็นอัตเตลโซโลมีเตฮิปะเดียกเดียวฮีจีนอมนาเอเป็นลุงดำนาทุกผู้จิงฮิเยซูคริสต์ผู้ปอลปีอัตุมีหิงปัสยันมิเสียงทวิงอิจิเลตัวปอลปีสุงาปัสยันอันเซมดีงาอาเซเตไอเกเลวายหอมดีงาอุปาวายหอมอาเซเตลิมเป็นบางไอ้จงอินะฮิเป็นอินปัสยันเซฮีปัสยันก้อยฮีจีลิมาเป็นอีอุปเทียตัวด้านไอลุงซิมเป็นอีก้อยเทเกียมิหิงด้านกิมัวอามาจงบางฮิตัวนั่นยาไอเกลามาบางจะได้จีดัลลำด้านขตาจีเลสาโตอาชุมนาปินตัวจีเลสานุนตานาโตปัสยันฮีปอลพิกาลส่วนนามาไกเตตัวด้านละมาอิโตอิเตเลียนและเป็นตัวเป็นปัสยันเดอิโลเบกทำเราวินตัวเป็นปัสยันกัมมัลตัวตัวเราวินนะปัสยันลุงดำเลยมันนะตัวบางมีเตนุนตานาสุงเป็นวานขวดเลยตุยตุงมันแล้วว่าลำกาละอตุกจิบอิจิมีเตเป็นตัวบางมีเตฮีตัวเป็นบางเฮียมจีเลอากิเจียนตะกินะลายเสียงถูกสุงะอินโกเรนมาซาเลียนสมนาสุงะเอ็นแรงบางจีเฮียมจีเลโซอลตาโปลินะนักอิตะกินะอะไรเสียงถูกมาจงองซิมหนัวมิงโซตักปอลไลค่ะอินโกเรนมาซาเลียนสอมอันเนวกุกนาอเลียนสอมนาสุงเข้มเปิลสิมแรงกิเตลายังอิเดน่าไหลตอนพังองซิมเจ้าหนิงนะอามาวเตตุงาเปียงเข้มเปิลเป็นเอเตอดีงาฮิลโคลนาฮีอามาวเตบังอินอาเซียนาเตเดเกยดีงาอามาวเตปอลขัดินอเบียกบังอุนมิลิมอิเบเกยดีฮีลายเสียงทวินอันเนจูเนดีงามีเตตุขมินตัวคิดเชียงอินอลามดิงอินอดิงอุฮีนาจิวฮีอามาวเตปอลขัดบังอินนุเมยโตปักตัดินอิกามตะเกยดีฮีจีฮีนะฮิลายเสียงทวียตักเชียงอินบังเฮียมจีเลอิสราเอลมีเตตุงาทุเปียงเข้มเปลวเป็นตุหุนนุงาปอลปีหุนนาดีงาเอสสังนาฮีจีเป็นนักพิทักษ์กิลังมาฮีตัวเองตักเจียงนะตัวปานอามีเตเป็นอีจิมงำสัลตันนับอาลาเขียตักเจียงนะตัวอาลาเขียมีเข้มเปลวลำกาลาอสิจิปากับลำกาลาสิจิปาตัวขานานกำอตุงเป็นตัวอีจิมงำปาลาเขียอปีจิงสาปันนับเป็นโจสัวเลกาเลเบขีนะ
อดังเต็งตำปีเป็นลำกาลสิจิพีตัวเต้นุนตาหน้าเยตักเจงนับบังเฮียมจีเลอามาวเตเป็นสารส่วนนาปนินะอินตุโนสิสันโตกิตันขินบับไตนะเอสันนะสันตุยปีการขินข้าเสียงโทมานาเนขินวานตุงงามอตุนโลนาหูเป็นสิสันเปลี่ยนทั้งนาตุยเปลี่ยนทั้งนาข้าเสียงโทเปลี่ยนทั้งนาโลขานงามอลุโลนาหูเป็นตัวหางฮิโลฮิเป็นโมฮิเป็นตัวอิสราเอลมีแต่นุนต่างนาเป็นอามาเป็นอิจิปนาคานางามอลุนาเป็นตุหุนปอลไปหุนเป็นจงสีตุยเขาจะเปลี่ยนทั้งลุนมาทุกปุจิงอิสานคิดตักเจียงได้เล็กวานตุงงามกิตุงปาโลเลยตุงกัลบังจาเฮียมนิบังจาเฮียมขับบังจาเฮียมกุมบังจาเฮียมขัดกินุงตาตัวหุนสุงาเป็นเดงาตัวปานองเปียกอิลำเปียลโลนางมากายเสียองกอยอิสราเอลมีแค่เปิลตัวอภิจิงสาเตเต็งตำปีอไปแค่ละกะนี่เบกกินขานกับอลัวนาอลัวโลเตลัวโลนาห้างเป็นอินปัสเซียนนัเซมนาปัสเซียนตัดเขียนนาสุงอามาวอมโลฮิโลอ่างะขะโลฮิโลงะขินไอห้างบางห้างอาคารนันงำลุนโลปัสเซียนอามาตาสู้คิดตักเจียงอินะอากุเพียคิดตักเจียงอินะอามาอีวะเตลดิงอามาวิเคนตัดดิงทุพาโมสัมเสียนาจีอามาวิมิหิงเตทุมิเตนุนตานาเตลดิงทุคุงเดดินะตัวมาบางอินะเตนอยเทดิงอาเป็นฮิไลเสียงเราฮิสุงาลุงน้ำนาทุกสิ่งเจสุกัมมัลเตตัวนาทุ่มปอพิหุนานาลุงดำนาทุกิมาไกด่านดิงเจียเตเป็นทุ่มโลเตโตอกิไซเวลโลฮิเป็นมั้งกิไซกิลเกลโลอินปัสเซียนทุ่มโลเตดิงอหิไลเสียงเท่าเป็นซิมจงอากุลโลจงจุยจงอากุลแล้วบ้าตะกิไซเวลโลอายังหิไลเสียงเท่าฮิปัสเซียนกัมมัลจีเตเป็นสีโตเปียงทักหินคาอินตุยโตเปียงทักหินคาโตเปียงทักหินมีเต้นเป็นปัสเซียนตาฮิตาฮิเจียงอ่ะปัสเซียนตาอิสุอาคิตักเจ้าปัสเซียนตาเตะกัลส่วนดิ่งดานาฮิลนาฮิหมอกเอฟตัวเจียงอ่ะสีตุยเขาจะเปลี่ยนทักกินมันตาฮิเจียวโลตัวเปลี่ยนทักตักเจียงอ่ะปัสเซียนตาฮิปานีเจียงอ่ะจุยอินปัสเซียนนุงจุยสวกดิ่งโมปัสเซียนทูมังสวกดิ่งมังสวกโลดิ่งจีเป็นเข็นเตลเทน่ะข้าเสียงท้องวนขินตายจะนุนตานาสุงอ่ะอิมายานิสิมินเตลดิ่งตัวปานถูกทวงองค์ไกเด่นตัวปานเดโมเดอิโลปอลปีอินเดโมเดอิโลไอเกลอินุนต่างนาสุงเป็นเกณฑ์เตนั้นนี่ปีนี้บางตัวนี้บางนี่แหละกิฮอมดิ่งโมกิฮอมโลดิ่งจีหนึ่งนั่งอัทุพินโลนั่งน่าเป็นเเข็นเตลเทเดียปัจเจียนโทตากิฮอมเต้านี่ปีนี้เทโลบ่องพงดิ่งหินนอนโลทุ่มมีแต่กิปอลข้อมินเบียกเป็นไปข้อมูลจีเป็นอามาช่วยเจียงอ่ะไอ้กิเลนหนังเพียงทักกินในอินปัดออเลยปัดไงเลยลินจีบางอย่างปัสเซียนทุยเราปัสเซียนทุเป็นเบคโฮมดิ่งเบคโฮมดิ่งจีเป็นปัสเซียนทุขัดเวเกี่ยบังกะลุงซิมองโจเด่นขัดบางเฮียมจีเลยตัวนุ่งนี่เพียงเสียส่วนเงี้ยนี่นะตัวซามูเอลสุงาเบียกเปียงหน้าสร้างอินทุมันนักได้โจฮิจิไลเสียงเท่าเป็นกิขบเหล่าดิ่งไล่เสียงเท่าของมันมอกตัวฮิโลตัวไล่เสียงเท่าเป็นบังเบียกเป็นอาเข้มประสิทธิ์เก่งสางเราวิ่งเกยได้เบียกเปียงหน้าอาจีหินอามาเป็นตัวหุ่นไล่ตะกาเป็นโซลกาลกับเต้นเป็นประสิทธิ์ทั่วทัดมังคินเดี๋ยวจะเป็นทัดเราตัวเบียกเปียงเป็นประสิทธิ์อาสางเราเบียกหินกิขบเราห้างนะประเสียนทุมังเปล่าเรื่องจีอาไล่เสียงทุมัดดิ่งเปล่ามาให้เราตุนปอลพิวนาโตตระดานให้เราทุ่มมีแค่กิปอลคอมดิ่งในสางอมคอมดิ่งเบคอมดิ่งเฮเบียโซบังเจนโนเตมีปอลขัดเต้นกิปอลครบดิ่งเบียกเปียกครบดิ่งอเปลบังอินนับเปลเกยดิ่งอุฮีจีเป็นประเสียนช่วยไหมตัวจังอ่ะที่ของปันยงเสียของยังกลัวยังอุปาเตของยังเป็น
ตัวด้านนั้นนะขัดระวังเป็นกิเทเสียมังปัสยนทุกของกิเทเสียมดิ่งนำให้เราปัสยนทุเป็นปัสยนทุบังเงินดิ่งโอ้บังไปจงตัวมินเงินเลยปัสยนมามันจงเลยบ้านเปลี่ยนจิตสูงน่าเซมนี่ก็สูงน่าเซมนี่สังอีสูงโตง่ายจีตัวอันนี้สังอีนี่เป็นนี่เสียงโทวีตังเดนุนเจี๊ยบทุกคนลุยหุ่นลายจงตัวตังเล่ามีเป้ามาเป็นกมีปันอินกระหอลแค่ทิดดิ่งเจี๊ยบไอ้ยังตัวเป็นต่างลายหุ่นนี่น่าจีเลยตุนทุกคนทักจงทุมีแค่เป็นเบคอมุนเยซูคริสต์ปอลปีอปอลปีมีตัวลายปอลปีมีแค่เป็นอุบังอมเจ้าหัวปีน่ะปอลขัดตะกี้คอมปอลตะกี้คอมโลออนไลน์ของปัตอุเลอุเต็งไงอุเกลจีเดียวจีบังอมเงโลเบคอมจีเป็นปัสยนทุยตัวไอ้จังปัสยนทัวเป็นตัวบังองมาไกอิเสียเตอิตุจิงเตจงเป็นอิมูดานดิ่งเตเป็นโอ้อามาเสียโซนี่อามาเสียไม่เกเสียคุบเสียจีดานามูดิ่งฮิโลบางใบยองปัสยนนั่นเซมฮีจีเลสาเป็นไอ้สางท่านเอ็มจะอิสักอมเลยจงโอ้อามาเป็นจีเลสาอิมูนาขัตอิกิจมนาหอมเท่านาอินยาอินาขัดเพียไรจงนะฮีโปลพี่ไว้ปัสยนทุเรียนนั่นเป็นเสียปัสยนนั่นเซมปัสยนโซลตากด่านมาอิมูเกยเลเป็นตัวอามาวตัวปัสยนนั่นเซมเตะสุ่มดิ้งลนตัวบังอามุโลทูมีเตเป็นเป็นอีคาเป็นจิดำโลเดนเดียตอมนาเป็นฮีทูมีเตกิโปลคมนานวมอัสโลมีเตเป็นบางเตเฮียมจีเลตัวกิโปลคมนากิมาไกนาสุงะจิดำโลมีเตเฮีตัวมาบังอาโซเดงาอิเซลมีเตหุ่นลายจงตัวสันตุยเปียสิสันโตตัดเทียนงาขินสันตุยปีการขินมานะเนขินตัวอันเนขินเตมาเป็นตัวอินปัสเซียนอัมบากายดีงาอากอยโมเสสเลอารอนเตยทุ่มังโลเตเข้มเปียวเฮียขานานงามอัลลุลโลตัดเทียนงาโลฮิโลฮิเจนโลสันตุยเปียการโลฮิโลสันตุยปินขากจิพิโลมานาคิหอมเจียงอันเนคาโลวากิลเกลาสีโลปัสยานินอัตมากายดีงาอากอยเตยมากายนาบังอาอนุงตะโลวะอพุนเตยลำกาลาอสีตัวไอ้เจ้าตัวนี้นะเป็นอดีตได้ไอ้ทุ่มมีเตเป็นปัสยานทุ่มมีเตเป็นลำกาลาสิจิบดีงาตัวปันได้โลวินะอินุนต่างนะหุตบดงาจิตักตะกามาเบกทำโลวินะอามาอีบอลสากำตุงดีงาองได้อีปัสยานได้นาบังอาตัวขจีนุงจุยนากิปอลขมนาจงปัสยานินบังเตได้ยาบังเตได้เราเฮียมจีเป็นนักพิตกาอิงไงสุดเกเอาเกเพียงทักกินไงจีเจียวฮิโลตัวเพียงทักกินไงจีเจียวโตฮิเปลมาเลยเป็นเจสุนทุเงินเตนะบังเจียขายจีวเตต่างทุเงินได้ไหมตัวลิงละกะอาเกียขายจีสวงละกะอาเกียขายจีลำเงี้ยอาเกียขายจีเลยหอยนาอาเกียขายจีอาขายจีอากิบังเฮียอาขายจีกิบังขายจีจีตักเจียงฮีลุงดำนาถูอาซานุกิบังจีนาเยอายังอิมุนอากิบัดเกยยมนามุนอาบัดอามันเกยเลองกิเดบลุมเทองกิตัวมังเทเอ็นขัดเวสังกามเลหนักเกียนเฮียมบังเกียนเฮียมหมอกจีตัวดานฮิโลเลหอยนาเกียค่ะสวงละกะเกียจีเป็นตัวด้านนาขัดเดียวดิ่งฮิโลนะเป็นฮิลุงน้ำนาถูขายจิมันตัวอีเปียนทักขินนักเลยตัวปานอมดีงาองเส้นมันอมมาจุยดีงองจีเตอีจุยเกยเลยเป็นกิจดำสวกโลหิจีเป็นนางพังเกนะตุนีนะตุนีอะอิเสียเตเป็นอเบยสาอิมุดานไม่นะอินุนตาขนสุงตอนตุงเป็นบางไอ้จงอินะตัวปานฮิโปลปีอดีงาอินเฮียอโปลปีอดีงาเป็นอินกัตุจิงเตอุฮีกัตุจิงปาฮีก็ห้อยเกลยงลำมงฮิลดีงาลำมงลักดีงาองทุฮิลดีงากเสียปาฮีอามาเป็นปัสยานินอามาฮีอโปลปีดีงานาเซมาอปีฮีตัวจังอามาอิเสียเตเป็นอิลุงดำสักเทอิโตปาฮีโจเตเบลห้อยตัวลำเป็นเกนเป็นตัวลำเป็นตำเกนตัวลำฮีโจเลงห้อยอายังเกเกนนบเป็นบางเฮียมสีเลย
อามาวีองอามาอิมุดานดิ่งเตเป็นเสียตัวเฮอามาอภิลนาตัวจะอามาคุมตัวจะอเมลตัวบังจิฮิลาวินปัสเซียนนะเซมฮีเกยเป็นปัสเซียนตากันมันนะฮีปัสเซียนนะเซมดิ่งเสเกยตุงาหน้าแคมเปอวายหอมดิ่งเละหน้าแคมเปองฮิลดิ่งอาเสกเสียปาฮีจีอาเป็นอิมุเทเดนาตัวด้านอิมุเทเดนเลยเป็นกิจักตัดสวกดิ่งตัวบังอิมุเกียมิ่งลำอิมุเลเบลอิลุงดำนินฮิเฮธาดิ่งนะผัดไงดิ่งอีข้าเสียตักเสียงเป็นอมเจียวเทียงบางครั้งจิเลตัวเป็นจิเลสาตัวอีกิมุดาอีกิมุเลตัวดิ่งเป็นตัวปานองเดโลวินะอินอนุงจุเตตุงะโนเตองสร้างเตเป็นเกองสร้างฮีโนเตนทุพานะเปียกเตวกิบดิ่งฮีเจียเจียงนะเปียกเตวกิบดิ่งไงเลยอเปียกโลเตกิบโลดิ่งจีไหนไปลายเสียงทูทุเปเสียนทุจีของเป็นอมะตัวเบียกเปียกนะเปข้อมูลอาจีเลยเปียกคบเกลโมไหนฮิปาจีไหนเปข้อมูลอาจียังนับเปียคบเกวเลยจีบางอมตัวน้องเราปีจีด้านน้ำมันเนียลีเราเปียคอมาจีเลยเปียคบเกเลยอันเนียลิตาอินปัสเซียนทุนเนียลจีตักเจียงเป็นที่เจ้าชุปัสเซียนสางนอนเก่งจีฮิโลวินจีเบกฮิโลวินอังเกนเตนันโตปันเบียกเป็นเปียคอมลงจีเลยตัวเบียกเปียคบห้องยังกูเซ่เกอีจีเลยเป็นปัสเซียนทุอันเนียลิตาโมไอเกเลยเกยมาในสาโซมาขัดองอุกซักเกวุนอาจีเลยเป็นอิงอุกซักเลยเป็นอัพตัวบางมาไทยเราว่าอินุยพี่ไปตัวทางเป็นเป็นอินปัสเซียนในสงบสักหินตายอัปปัสเซียนทุนเนียลิตายตัวจะปัสเซียนทุนเนียลอินปัสเซียนในสังเกี่ยบางเป็นที่ซ้อมมาขัดไว้บางเป็นกัดเตลตักจะกระดิบกวนมาเละกะฮิเขลดิ่งเป็นกะลามาบางเฮียมจีเละโซตาเปิ้ลก็เล่นสุงะหลายข้างนะสบางจียมจีเละมิลิมเบเตจุนเนเตนูเลปามอนาบอลเตมิเงินเสเตอหวยหัมเตจีของตัวเจ้าซุ่มเลปายเดลลเตไอเกลมีนาอังุกสักเตฮีเตเป้ามาอินปัสเซียนงำซุงตุงโลดิงตุงเวทโลดิงจีไอเจ้าฮีเลยตุงคองทุกมันเรานังกุเตยตุงโลเดเลยฮีปัสเซียนในสังกุกสังหมอกแรงเป็นอันน่าเสียดีด้านมั่วตุงดิ้งมั่วตุงเล่าดิ้งจีของกิดดงำนะที่อมเวทเราตัวเบกเฮเรานะปวดขัดเต็มเป็นได้จิมาบังวายหอมเต้ตัวลุงกิมเราตักเชียงเป็นโซมาของแค่หนึ่งจีเจียวตัวเป็นโซมาขัดเป็นเสียเต้ด้านตัวอีฮีเลเบลเสียอินพัสเซียนทัวเป็นเสียเต้ฮีอุปเตอีอดีตฮีอาชีเลเบลตัวอุปเตเลเสตตัวนั่งลุงกิมเกลเป็นนักเขียนเล่ามาเดฟไอ้ยังไล่เสียงของพัสเซียนบางจีเกยฮีเจียงตัวพัสเซียนอีเบียกไล่ตั้งเขียนดิ้งจีนายให้ของเขียนเละไงชุดจังกูเวลเลพัสเซียนทุยอีอุบไล่ตั้งเขียนดิ้งที่เจียวตัวตะกะโจบิสุงเบกเฮโลมีโจงามาพัสเซียนทุ่งเงินเสียมาปอลคัดเต้นจงที่โซมาคัดเป็นทุกคนลุยหุ่นหินตุนตกทุกคนทักตะกิใส่นอนเราหิจีเงี้ยทุกประเทศทุกเงี้ยเสียมเต้นหนักเงี้ยมาหอยตั้งไงบ่จงกิโลมาจงอาฮิตกิบังไอ้ยังตัวมีทุกเงี้ยเสียมของเต้นไงหูเป็นตัวไงสุดตอมตัวมุกุลโลไงสุดตอมตัวมุกุลโลประเสียนทูเป็นเกยในสาฮีเกยนงุกสักเกลอจีนาเล็บตัวเกยในสายอาจีตัวนุงตาประเสียนอีเบียกไล่เต็งอีเปียกดิ้งจีนายเจียวไว้ไหมทุกคนลุยทุกคนทักตะกิใส่แล้วไอ้เกลตัวทุกคนลุยเอาอนุงตาปัสเซียนทุกคนทักปัสเซียนตัวมฮิเลเบลมอตัวมฮิเลเบลให้ทุกคนทักปัสเซียนอีเบียกนั่นเราปีหุ่นเบต้าฮีจีเทียไอ้ยังให้ลุงน้ำนาทุกผู้จิงสังเต้นตัวปัสเซียนมีบางอังไปฮิเลแล้วบางบอกปัสเซียนเป็นมีบางไปฮีตัวมีบางไปเป็นอีน้องกุ้มเขียนตัวเป็นเยซูฮีจีเจียงตัวมาลาคีไอจงบางไล่เสียงเท่าทุกคนทักไอจงตัวปัสเซียนกิลำดันเกยนักเลยอันนี้ปากลำดังเราจีน่าเจียวโดยจะฮิของเป็นเกยบางมิสุงาตัวปัสเซียนทุกเงินเสียมังตัวเตะห้องตัวหมายตั้งชุดตัวฮิแรงนั่งเบลกูน่ากินจีเลยเบลทุกอย่างเกย
เกยกับเบียกับปัสเซียนเป็นกิแค่แล้วมันน่ะเป็นเบลเกยดิ่งน่ะเป็นเบลอากูลเดนฮีnoปัสเซียนกิแค่แค่แต่เดนเบลบังกูลมาดิเกนอาจิเยวเดมออายังอนุงตาปัสเซียนเบเตดิ่งนะตัวอนุงตาปัสเซียนเป็นตัวโซมค่ะเป็นเกยฮีองจีนักเลยตัวอีเบียไล่จังเป็นบังหุนตัวนี้เลยซ้อมนี่เลยงามมาซ้อมนี่เลยกูกิใส่แล้วทุกคนหรือมาทุกคนทักกิใส่แล้วตัวอีเบียไล่จังเปียกดิ่งบ้างจีละอามาในสายเป็นไปเกลังกูสักองจีดิ่งจีหมอไก่เจียงอ่ะตัวเป็นเด็กกันเงินเป็นกะเล่ามักจีเป็นมีเต้ในสางกูสักเตนังอนยังปัสเซียนงามมุโลดิ่งอ่ะฮีเล่ฮีปัสเซียนในสางกูสักเตลำเป็ดอมมาดิมอลเลยอาจีกันไปเกเป็นตัวลาวมาตัวจะซ้อมมาขัดเขียดดิจักจีงจงอามาปอลขัดเต้นซ้อมมาขัดจงอาตัมมีเต้ละของอาตัมเดอาตัมปีเขียจีตัวยังมันตัวเราอามานอากิมินจีนเงี้ยแต่นั่งอย่างอาซาตัวอเปียนงอนน่ะมันสักสิบดิ่งเงี้ยแต่จะนูเสียงบางอินะอามันตุกาลาจะนี่เขียนอามาเองอาเกี่ยจะนี่จีบางดิ่งเราอามันจะนี่อามาอาเขียนได้ละเป็นเกยเป็นเกยอวนงุยเป็นจะขัดเขียนได้ละเก่งจะขัดกับเขียนดีเลยจะขัดเลเปียนเลยจะขัดเลเปียนนี่เขียนดิ่งอัตัวด้านน่ะบางทีละปัสเซียนได้เป็นอากานันตุงะตามโลจะขัดโมตูลขัดโมเต็งขัดโมตูลสมโมจีโลอามาเนี่ยอิสาเป็นอากิมาไปปีดิ่งอะไรอีปัสเซียนฮิจีเป็นอิเตลมาดิ่งทุปีสังฮิของจงเป็นนักพิทักษ์อิเตลดิ่งตัวเบกทำเลยว่าโซมาขัดเลยเบียกเปียงนาจีเบียกเปียงนาดิ่งอ่ะเบียกเปียกข้อมนาของจงโมกูเกยตุนีจีด้านของไอจีเลยเป็นอีไปโลนี่อีไปโลนี่อีไปโลหุ่นเป็นปอลปีนปัสเซียนปอลปีนคิดตักเจียงอ่ะปอลปีอ่ะถูกกันยังไงนี่ไงปัสเซียนตัวปอลปีเป็นอะไรอาศัยสันตัวอามาปอลปีเจียงอ่ะตัวปอลปีสุงอ่ะวายหอมหนาเข้มเป็นปัสเซียนปมฮีที่จงอิตเตลมาดิทุปีเอตัวไอเจียงอ่ะตุนีในนี่กี่ปันดิ่งไอ้เกล้าคนตะกี้ตัวกินไม่นี่ปีเจียงในขัดดิ่งอาจีเลกีฬาอะไรจีบังคอพุ่นดิ่งให้เราโอ้บายหอมเต้นอาคนเดือนจีเลเป็นโอ้เอาตัวหุ่นเดลดิ่งให้เจียวกะจีนมนาตัวด้านหนึ่งของจีเลสาตุกีบังอิบัดจีเลสาตุกีบังอิสักหางโมตัวบายหอมเต้บายหอมนาตัวเต้บายหอมนาอาปมเป้ามาเป็นเสียนทุ่มมังให้สอยเจียวตัวหนึ่งนั่งงอนได้จงนักพิทักษ์ทุ่มมีแต่กิโดมาดิ่งตัวจะลำกาละว่าคนที่ตุงโจโลว่าลำกาละสีอิจิเตเป็นสีตุยขาลุงดำนาทูหังฮินอนโลวินกิมเลป่ามินเดบลุมโมสุมเลป่ายได้หลวนนั้นวุกจิมโมไอเกเลอตัวพันโมซาลูนั้นวุกจิมโมตัวเป็นนิสิมาอินุนต่างนาอิสิดงเป็นอิมายะกาลขัดอิสวนสิมาเตลดิ่งตัวพันองก้อยเดนินตัวเป็นอิเตลนาดิ่งอิเตลเคลเลยเป็นทักษะเตลเข็นทักษะเฮลสุงองกิปวกปันทักษะไออีขาทาบะปะโลหังกาลสวนแรงนี่นางแกงเห็นไหมบางนัดตุนให้ลายป้านามุนขตาอีไปในที่เป็นเอจิตเขียนแรงเอจิตเขียนเบกาไหนนุชิกาเฮียงไปแรงโม่ไปแรงนี่ตุ้มนาเล่นนี่ชวนนาจ้ากินงำละดีเจียวเว้ยตัวด้านน่ะพัสเซียนทุกอย่างตัวด้านนี้อาจีละอีพีเอลจีละอันหนึ่งนู้จิกต่อกิบะทางโม่ฮีหนึ่งเต้นงอนนั่นยังอีกิดมาดิ่งตัวจะเก็บบังเป็นกันนุนตานาสุงบังเฮียมจีเลโตปัดกำมังจงกำมัดงำโลกำมัดเงยโลจงมีน้องเงยเลยจงกู้งำโลเลยตัวงำนวมเป็นเป็นตัวปานองปัวกินฮิลายปานกำมันโอดิ่งเป็นวานตุงงำไปใกล้เจียงอ่ะตัววานตุงงำจุยนาลิมองกิเปลสักเทนำเตลิมหินากเลยเป็นเบลตัวลำเตเป็นกิดเป็นบางจิเลตัวเตกาลส่วนเคียลินะอิมูดานดิ่งเตมิงคัดตัวนี้เสียเตวนเสียเตงยังไงก็มิงคัดลิมมอนามูดานคัดเป็นอามานเหล่าหนังเป็นนักขี้ขอปีนยังใส่เฮ้ยตัวนี้เสียเตงไงเมลขอโลทุ่มอามาทุ่มมีเตละก็เป็นมิงอีชีเป็นอามาจิตศาสตร์เกี่ยวเวนเสียเตงไงคนโลไอ้เกลวายหอมนาของพุนเด่นมีเตต้นนักขี้ขอนักขี้ขอเด่นเลยมอนักขี้ขอจีลาเบลนั่งจงฮินูฮิปาเบลหอยเกยตะเกยน่าให้เราหน้าเทียดีไงไอ้ยังกิโคเด่นอตอมนะ
นั่งโลโจโลวินามาหนุ่งโลโจตัวเป็นบางห้างจีเล็บตัวห้างปัสยานินก็มีเตกิโดมุนโคลปีดิ่งจงจงุนเตลุนอาชีเป็นไอเราตะกี้โคลขะเลงเป็นปัสยานทุ่มลำเต้นโจลำสางาเลยตรงไอเจ้าทุ่มโลลำเต้นองโจโจดิ่งจะเป็นปัสยานทุอินเทกินไอเจ้าตัวเจ้ากิโดมุนกิโคลเกยุนกิโปลเกยุนจีเป็นปัสยานทุอินตัวไอเจ้านั้นหน้าตัวไอเจ้าตุนมีขัดบังเป็นเกณฑ์บังจีกายมจีเลยตรงอ่ะเป็นมีห้อยขัดจังอมเกยมีหิงลิมมีห้อยเราขัดจังอมเกยมีห้อยขัดจังอมเกยจีกายเว้อิมูด่านฮิลิแล้วมีหิงหม้อตุนเกยบังเป็นห้อยองสมาปอกขัดอมเดเว้ไอ้ยังไงฮีใจอันกับปูสร้างอะไรตรงอ่ะเสจอมเกยจีมีอมเดียตัวเจ้าตัวเกยฮีใจกับปูสร้างเสจอมเกยจีเตตันนักขี้คนน่ะละเกยเป็นนั่งอาเซียอมุเดนดีแล้วayang kayong ngai mama khato hi pasen ka pubel thupi ma chia atwala ma ong mu ngai tin ki hol na nang ke mi thupia ong mu ding hil lele tuai che to pen banga ka hen te na bang yam chi le in pasien ngam zon na ajong ki hol pi pe athu pi na ka hen nam na hi iki hol pi te na sai ma tu hanga in pasien kamala hol pi gilo pelinนักกิโฮลปีดิ่งเตลินจีของปัจเจกกรรมละนักพิทักษ์มินาตัวเจ้าอิลุงดำนี่อิดานีนะอิลุงดำนี่อมจงอิดานี่อมจงอิดาอิเสียเตจีลิมเป็นบางหุนน่ะเป็นบางใบจงโตปานอานาเซมปัจเจกนาเซมเตฮีจีเป็นอิมูเด่นนักเลยตุงะเงี้ยแต่ห้อยเราขัดอังกำตัดเลยจงกิมุดาสวกเทยเราเว้เงี้ยแต่มามีจะมาจงอังกำตั้งเทยไอ้จากเที่ยวขององเป้าบักเทยเวมามีงี้เป็นไอ้ยังตัวป้าบักเลยจีบทางอเดงเจียงกระเสียป้าฮิโลโมจีนไม่สักนาวงมเจียวตัวเจียงอิมูดานดิ่งลิมเป็นเดียร์ไล่ช่างทูปัจเจกกรรมมาบังเจสุนเป็นอันนั้นเซมเตตุงอาคิบอลบังเป็นมาตัวบอลฮีจีดานาพกเดนาเดสอลตากปอลินาอามาอุเตอากิโลมาคิดว่าบางอินซาตาวชิมาบอากิโลมาคิดว่าบางอินซาตากเสียมาแล้วเป็นตัวอิเสียเตลุงดำเพราะฉะนั้นเสียมเตลุงดำจีเจียงเบคิโลวินตัวบางอนุงตาทุ่มมีเตเป็นอินุนตานาขาจีดำมาดีงี้จีจงนักพิทักษ์เงี้ยนัวมิงตัวคิดตักเจียงนะแนวจีขัดกันนมหลายบางเตเลยที่ไล่เสียงเท่าจีเป็นปัสเซียนทูฮีนะอีเดนมุนปัสเซียนทูเป็นมัดเจียวดิ่งนำหิ้งไงเราเงี้ยเตนายนะเงี้ยเตนายเราอามานตักนักอาเตนอีตุนมีแค่เป็นตัวนักกิเลมุนมีแค่เป็นนักอีตุนจีเป็นไล่เสียงตัวปัสเซียนกำมัลมาเว้ไอ้ยังไล่เสียงตัวมาไอ้หนาเป็นตัวบังมีตะกี้ฮอลเกยุนเบียกเพื่อนนับไปคอมเกยุนหม้อยินจงน่ะดูเกยุนจีจงปัสเซียนกำมัลมาเว้ตัวไอ้เจ้าไงฮีทุ่มมีแค่เป็นวิวายหอมหนาเป็นทุ่มมีแค่เป็นวิวายหอมหนาเป็นปัสเซียนกำมัลละนากิบังเราเตะตัวไปคอมเกยุนจีเป็นปัสเซียนกำมัลเบียกเปียงนายเว้ตัวหุ่นเตะเป็นตัวร่มสูงของคนเล่นสูงของที่มีแค่เป็นตะกี้กิเลมุนจีของไล่ชนของมัดดิ้งให้เจนแล้วทุ่มมีเตะวายหอมหนาเป็นทุ่มมีเตะกาชดดันดิ้งบางเฮียมจีมุนเตะเบี้ยงมันมัดดิ้งเอ็นเป็นปัสเซียนกำมัลจิมปัสเซียนกำมัลเป็นอามุนเราดิเปียนาลูเป็นนักแค่กิบุลเปียวมาเลยเล่มเราดิ้งให้เป็นตัวด้านขันมาเป็นปัสเซียนกำมัลเป็นอามุนเราปีเปียเป็นบุลลาวฮีกำมัลเป็นบางด้านเฮียมจีเป็นตะไคร้ง่ายสุดมาออนไลน์ปนัดทุ่งเงินเสียมแคมป์โนมีแคมป์ตัวอากิปอลไทยเรายูพีซีเตตัวบางมีเตองค์จิตักจะตัวเสียปังเงินด้านเป็นเบลเป็นทุ่มเตเราเตสังเสจอยเวียงมีลุงซิมเสปีเวียงจีป้าดิ้งเราตัวมุนเตเป็นบางเฮียมจีเลยมาปัสเซียนบางจียมจีเลยทุ่มโลมีแต่ตัวเบียกเป็นไปคอมโลดิ้งตัวบางทุ่งเอ็มมีแต่ยังยินจงโดโลดิ้งไอ้ยังมุนขัดแต่บางยินโดนหากระตุนจีไอ้กันนับบุรุษเปียบางเฮียมจีเลยฮิปัสเซียนกำมาละเป็น
lấy tung nun ta na giặt điên lệ hi thu mi khem bèo i ki por khom na kal suan na kam mal ding ma che tuai khen tel thei ke bèo ma le pen ming pen kiok thu mi te kiok bai ma tuai che to bang an na lung sim hu i lung sim abuai a le o hi lai sang tho tel zo ke ve ngo chi le pen ja pa ma sia pau lien te khong dot di lo ve bang chi le na ki bang lo vang ka chi chang ama pin lo ma to tang mai lo biak pian na vai ai chang a sia suan te khong dong ding e sia khup te khong sia tang te khong dong ding che mai ka tong dong ding e bang chi le ama ei na ki bat pi ei sia ma vai chang a ayang le tung thuai level zoom vai tom khoi level amao sang jong po lang sia ten jong thei zo mai thei e to bel dong kon hi kin lo tôiจะlấy tung thu le pasien thu pe ikhen tel thei ma ke le a tong mun te jo ikal suan khet lian le mo van khole tui ki tung lo thei ye chi pen ngen no ma ing tôiจะnak no lung sima bel na lung simu ong khoi ngom lo be ken thei lo ayang ke nun ta na ke lung sima bel kalung sima om chi taka ngom ma ka gen hi na in tu lai tak lian a pen sot le chi khong ai le yong ayang to pan ku sak le pen khonung phok ding na pen ke ka kiam na hi toi chenga isia te lim imakai te vai hom na ki pol na sunga biang na sunga ki pol na vai hom na le tung tha vai hom na hi le tung mi te to ki pol na mun ding le thu mi te to ki pon mun ding lai siang tho khong khen tel siam ma tua te pen en mi thu mi khen pen ki tel zo lo wai chiang a tua itel lo tak chiang a ilung boi chiang a ei te ong kem ding le ong hil ding isia te phok gi ge ya ilung khamun tak chiang itel lo lang thom tak cha mau tunga sia hi bang dan hiam chia dong le chin dong le hang pen kinung ta suak zo ding hi chi pen igen no bul pi to pan pham phe sak ta hen lung dam hange ina dana gen ma bangina tuni chete pa toina sunga lai sak jong pa toina salmon tang mai jat hi pa mo la sa te jong pe ma bangina tuni na la to phan naung nei ding siama lian no jesu min to asam hi ni khutbe na to mong ne le Hallelujah. Kun phanga sak to pa min thanda nga masata hen. Lung dam peu mai na konggen nom khat pak pen zani tak kalu padam si seta lo min sing sang ka tho cha ka ngong hei thei non lo we. Ina pong man ta kai lu phang song pong man vet lo ki tho thei chi khan mo. Ina pasienin sidam na teng pi zelin na ka ote hong kom la yong dam sak lai hi manina pasien tunga lung dam na koing.
คุณต้มนลำให้เปลี่ยนตามว่าอินะสอดนอนเกวาเกอินะขังนูเตอหิเทตั้งจังถุมของเงินเฮียตุดพระถุมของก็ปักดีโวเฮียเสียเตะดีมั้งปิดตรงอ่ะอินถุมก็ยุ่นละตัวก็มีนะกงเกนนปินะเดเสียเตอิปะตัวเองนะเป็นอีกามินเกนนี่เฉลียงอีเวกปีนะอีเกนนบอมดีงากำคัดกำนี้อีเวกปีนเกนขึ้นโซโลอีมันนี่นะวิดีโอคลิปจีนคัดกิเกเลยนะเสียเตอีตุงไอหลงดำอีกกนามะเสียเตมันพัดอีสักนายปะตัวนาเล่ไอหลงเฮียตุงะก็อีตัวเวนเนี่ยอินะไอหลงดำอีกกนาตัววิดีโอคลิปฮีนะอัฐุเป็นเก็บหอยซาก็จีเจียงนะเสียเตปะตัวที่น่ะเป็นน้ำตั้มพิทักษ์อมินเฮียออนไลน์ของเว็บไซต์Google ของเอ็นเลหังเอาไม่เห็นตัวกิจุยนะอีเปียกเขียดด้านโพลปีขัดเลขัดจงกิบังโลตัวตัดเดียอีเปียกด้านอินเกนปักเลหังเป็นโพลปีสุงปันนะโพลปีสุมปันจินีโพลปีสุงปันนะอีเข็นจ่อจ่าดิ่งตัวมาตั้มกิเข็นนะตัวเป็นมีปีเปียกด้านขณะอีตัวหินไม้ละมะเอาให้จุดดิ่งให้เลจงมีมาลตุงปันอีหันเจียมจ่อจ่าหันเจียมจงเสียสะท้อนเกยหังเงินไอ้ยังตัวตัดเดียดิ่งเงินเอาให้เป็นดิ่งอีตัวไอ้เดมอตัวด้านขณะกิจังฮิปโปตินะกามินเกนนี่จิลังmalขัดmalนี่เกนนบตั้มพิทักษ์อมดิ่งไอ้มันนี่นะตัวแต่อีเกนต่างเงินจีน่าเฮียเมเนตนี่ต่างของอากิเกลเห็นเกยบังอาเกลลำหอยสันบังไอเดียจิเลียนตรงในตัวเราเห็นนาวตัวเคียงองหูเวกจิเลโอฮิตเตปอลอาคาบังอากิกิงฮิเวนหอยโจโลเดเวจินะ last minute จีดานขณะกิตายนะขัดไปเปียวหม้ออินกิเทเซียมนี่นะอินอาหอยเป็นดิ้งอปีจึงเทเป็นดิ้งเอลลมเทเป็นดิ้งอีเดนาตัวเฮนาองหันเจียมปีนาวตัวตุงอาจงนักพิทักษ์ลงดำเฮียงจีขัดองเกนนัวมิงเสียแต่องไปตัวเห็นละเฮียองตูเห็นละองตูคิดเจียงนะเฮียวิดีโอคลิปองหอนสักเห็นละหม้อเมเดียลำโพเลยนะตัวหอนคิดเจียงนะหนูทอนลุนสับกุลนอนเลยนะเปียเลมลำพันนะปะตัวนะเป็นยังไงนะหนูทอนลุนองกะตัวเห็นละตัวคิดเจียงปอลปีลำพันเอาบังจีดานขัดนะหุ่นสังตัวนี่จีเย่ Pastor Kamal ci tak in nong hil man in kalungu dam hi Pastor Khazi gam tat bang in nong om man in kalungu dam hi Pastor nun tak na in aman phazo sem om hi chi nong phok sak man in kalungu dam hi Pastor upna hang sat tak a nanei in a hang in kalung hu dam hi Pastor ko te tunga nong thuak zo nong lung doi man in kalung hu dam hi Pastor ko ading in it naman tak nong ni manin kalung hu dam hi Pastor kip tak nong makai manin kalung hu dam hi Pastor haksat na omma le na lung kiat het lok manin kalung hu dam hi
tu ni na siate ba toi thei ding ai man na pasien tunga lungnam ko masaing keun PLM department panin mo siate tunga kalungdam thei naw tampi takom amasai na mate pasien to lungdam khit bana amau te hang na mate amau te I makai na nuaya ko zong idana tung thei kai manuna lungdam na ko masanwa mangmo tu ni na ma ong sil kho sut te pen enu pi te piak hi chi ong thei sak nungam ngeส่งกิโลมาแต่อามาเด็กด้านเลียนะมาแต่องแต่งอินะอามาองไปอินะองเลยอินะลุงดำมาไอ้หม้อก็หนูฟีแต่ก็ไปดึงตังโนองนาคัสองดอนใช้วิจินเราจะแต่งส่งเสียมึงสร้างหม้อส่งเอ็ดลมเงี้ยดูใจเสียแต่เดน่าวิดีโอช็อตคลิปอันนั้นมานะมาแต่ลุงดำเงี้ยดูไงหม้อเสียแต่โนอีนาโนอีpasien lama nung makai na te hangin ko na pi ching semina ni pi ni sialina biakin lam zuan the pasien min phat the pasien thu sunga zung thuk ina nong ta the kai manuna lungda mangma sia te pen ete tak sa ing kiyam khia sa ing ma to ki chang sia te tung pan nun tak na tui jong ruang sanget ta ing bahangyam chile ama pen kampa mu pang ki do mina mi te I lungsim anna thei ding kamal te ungjang ngei lo mo ken bangjang ngei lo I pa maเราจังกินยำแค่สายเมื่อเสียแต่เป็นกินยำแค่สายเองกิสับน่าจุยนะมาแต่ฮีเบียกินกิเสพน่าเสมดิ้งฮีโซน่าองกิเปกฮีปะเมื่อเสียจังแต่บางเล่แต่ชีของฮีปะจีดานเมื่อต่อคือจังเกี่ยงเม็ดน่าเดียกิสับน่าแต่ของฮีโซน่าตัวมาองกิเปกฮีปะน่ะลุงดำเมื่อต่อบางทำเลยนะเสียแต่เป็นยาคาเบกทำเลยนะอีพอยเมนเองแต่ฮีโซน่าตัวอินุนต่างนะอโลจินเทนาดีอีปีคาซุงเบกิโลอินุนต่างนะปีจิงเทนาดีนะองค์บากายองค์หูมานุงนาหิมันุนาลุงดำอิงโนตุงต้อนเนี่ยนะเซซูอีลิมมาเซซูลิมมุขเงียดองหมายแล้วมาจงปัสยานี่นะอิเสียแต่งทุพังเปียกสักหลายตายเห็นตัวบ้านน่ะมาแต่เสียปัสยานี่นะองบอลจีนี่นะภาษาอับบอลคิดจังหูดิ้งอเปียงมาไปนะอามาอาหูไทยดีนะอเปียงเมื่อแต่เสียหนูแต่หางเห็นจงอามามินิสอีปอลปีนะนาขัดให้เรียนหางเงินนะอามาเป็นเสียแต่อีด้านน่ะอโลจินเทนดีอาหูไอมันนี่มาแต่อามาจงตุยนี่นะลุงดำนาโกงไอมาลุงดำนาโกงไอเสียหนูแต่โนอี PLM department เดียงเดียกบางฮิเลโนอีมาไก่นามาแต่โนอีอาเจียนโนอีทุกๆแต่นาแต่หางเงินนะนาเก็บเปลือกจริงนะอีเกลนาแต่งมาแต่ภาษาหินทรงทุพังเปียฮีจิมาแต่นกตุงอาจงลุงดำมงโกอิงตุนีนาโกPLM เตอี PLM เตมินโตตัมปีโก PLM เตฮิโลปอลปีเวกทรงมาแต่ตัมปีของเป็นหัวมงโกเปียกเป็นบางมาจากฮิโลฮีอายังนับอีเปียกภาษาหินนะอาจารย์ตัมปีนะองทุกดิ่งอาทุพังเป็นลายดิ่งฮีจิมาหมายแล้วมาส่งภาษาหินนะโกแต่งมาไก่สูลายดีนะจีดำนาหัดนาลุงเตยนาทุพาภาษาแกงปันอากิงะไทยดิ่งแคมเปิลทุพาเตงอยากสักหลายตาเห็นจีนี้แต่งะอีแต่งปันินทุพังไปเงี้ยลุงดำตัวเล่ปอลพิลัมปันเกี่ยงดึงสวกหินเงี้ยนะเสียตัวนปูอากิเสหีนะมาตัวลายคนกิเคลนาหางเงินะดำลุที่มาไม่มันนะดำลุลายตักหินตัวจงทุงเงินะพอกดิ่งขัดจงอากิปุลาฮิปะหังอินะเสียเตปะตัวนะเดนเกนมาบังเงินะอิจัดดานอากิบังลุเตส่งปันนะเอ็นตัวดานนี่นะไอ้ลมที่เป็นดิ่งอินะไอ้หันไอ้เสียมตบตัวอาจังเฮียตัวมันนะหมายละมาจงฮิสังเอาไว้จอดิ่งไอเดียตัวอินะอิเลจงอากิจังนวมเด่นมาเอาไว้จออภัยจอยนะอาจังนวมเด่นอีมันนี่นะตัวกิจิงเกยจิฮิโลวินะเสียเต้นจงเทเสียมมาดิ่งเงินจงลำเอ็นฮิหังอินะเดนเกนมาบังอินะเสียเตป้าตัวอินะจีเป็นเอเกลตัวไม่ฮิโลวินอีโพลพินอิจัดเบลสอดกอมนายเกนยังหลายเสียงทุกสุงอมฮินะbiblical basis for honoring pastor Chin ตัวสุงหลายเสียงทุกเดนะอุปปาองซิมขัดอมังฮินี่ตัวคิดเสียงเห็นนะติโมเตมาซาเลียนงาสมและสกิอะไรเสียงทุ
มันสิมันเกนี่นะอินเดน่าอัตุลัวเป็น honoring pastor จีไอเตอุปาจีน่าเอาตัวเตเสียเตจีขัดินะอีกวางนัวมาพอลพิสุงอุกนามกายนาเสียมินะทุเฮลเล่ทุเกนหากัดโตอัตวะเสียเตเป็นธรรมันอาจารย์นี่เปียกดิ่งกิโลมีบางหางเอ็มจิเลลายเสียงทวินะบัวจิลบองเป็นมุกนักตัวมเกวนจีฮีจีเป็นลายเสียงทวสุงะตัวมุนาอากิจังเสียเตปะตัวนาสุงะอากิจังลายเสียงทวองกิเปียฮีนะตัวคิดเจนะเดนาอุปปายซิมเป็นเสียเตจะตากดิ่งจีฮีนะตัวคิดเจียงนะเฮเบียเลียนสอมเละทุมสอมเละสกีนาองซิมนิงไงนาเสียเตวทูน้ำมันงุนละ again นาหูบังอินนักำตาอุนปัศยันเกียงอามาเตนอนาเซมนาเตวอปุลักดิ่งอหิมันินตอลงาลวินนูเตหงลุงหิมอตนตุงหุฮีอามาเตทูมังเลวจินนาเซมนาหัวลุงดำมาดิ่งหัวมังเกลเลวจินอดาปีปีนนาเซมดิ่งหุฮีดาปีปีนอนาเซมนาหูนูเตอดิ่งอินจงพัดตัวนาตัวฮิโลฮีจิไลเสียงถูกซิมนาเฮียนละตัวมาบังอินะเดนไอเกนมาบังอินะเสียเตนีไอจงนั้นเสียเตเป็นพอลปีสุงาดิ่งอีป้ายมาบังอินะอินควันสุงานูเตนีป้าเตนีจิจงกิบอลินะกะเกนนบนาตูนี่นะอิเสียเตเป็นเล็ดส่งอีเปียงนาเกนเตนั้นนี่ค่อยปวนค่อยอิงดนาไอจงอินะตัวเตเป็นค่อยเกียจีฮิเกียตัวเป็นทุมาซายนะมาว่าดิ่งอินกอยอิโซโลวินะอีเปียกเขียนนาพอลขัดเป็นเสียเตดิ่งอินอเปเป็นอมินะไอจงนะอลุงซิมนะสักเป็นเดนะนุทอนลุนจีดานอลุงซิมนะสักเป็นของอาจงกิเป่าเทมอจีดานตัวเตเป็นอามาได้วันเลนาเตอได้หิมาซาโซโลวินะที่ไหลเสียงถูกสุงอาเกนมาบังอินถูกกิมันดิ่งตัวเป็นอินกวนสุงฮิตะเลอินควันส่งเหตุอะไรเบียงน่าส่งเหตุอะไรคิปอลนาคัดเปียวจินิมาตัวเป็นทุกิมันดิเป็นนัมบัดขัดนาหินอวันเลนาเตหิมาสโลวินพอลขัดนูเลปาเป็นอลุงดำสักเป็นทุพาบอลโจเป็นอมนับปีหังเงินขัดเวเป็นอาคาสักเป็นยมเจียงจงกว่าปัสตาปาขัดอีเกนดานบังเลเบียกินาลามเจียอินอินาอิฮันเจียเลอากิจีอาจิดานขัดามอกว่าปัสตาตัวด้านขัดเปียกเป็นเปียมานาปีไอเกลเซเป็นเสียแต่เดียเซมเป็นอมนาปีหังเงินไอจงอาลุงซิมนาสักเป็นไอเกลตัวเป็นซิมโมนาจิริโมบังอาตัวไอเปียกเขียนนักกิสักเทปียมาตุงะอะไรลามาอาเซลามาอิจัดกิกขากเละจงตัวนี้ตัวด้านอมหังอาจีตัวนั้นเกียอมเฮ็ดเกียหังไอสุงะปัสยันทุพาโตไอจงไม้ลามาตัวด้านหน้าขับไปอมเทไอมันนินกะเกนดมนายไลเสียงถูกซิมนาตุงโตเนี่ยนะวันเละนาเตหังเนี่ยนะอีเปียกนาเตหังเสียเตอลุงดำหิมาซาโซโลวะปัสยันนาอาเซบนาสุงวะลุงซิมสวักตะตักเละนวมตะกะปัสยันทูสวักตะตักอเกนเขียดเทนะดิ่งหูสวักตะตักปัสยันนาอาเซบเทนะดิ่งหูดาปีปีเดนาเกมาบังมังเกลอนจินดาปีปีเซบเป็นนวดิ่งเขียนนามตัวนเราอยากจีมาบังเงินะถูกกิมังยอมเป็นตัวเป็นนำบัดขัดไหนมาบังเงินะเสียเตถุมอิมันโจนาเป็นอิจะตากเปียงนาเละอามาวอิปะต่างนาฮีจินำบัดขัดไหนเต็บเตดิ่งตัวเดหังตัวเฮนันนี่นะเป็นวันเต็บเตะเทดิ่งจิริมอนาขัดเอ็ดเทดิ่งเป็นอิลุงดำนี่ปะตัวนี่นูเตปะเตจงเสียเตจงเนะพอลปีอินเป็นหวมลิมอีเตอโตมาตั้มจีนะพอลปีส่งปันอากีเปียไอมันเนะตัวโตกิไซลายอิบขัดเปียกนาอินไอดิ่งตัวเปียกคิดเจงเนะอามาวกำพอลปีมีเตอดิ่งไอกิสับเป็นเดนไอเกนมาบังอินทุ่มมีเตเลทุ่มมีปีเตเลพัศยันโตกิกาละมุเทลุพัศยันทางอามาวองกิคำอิเสียเตไอมาบังอินะอามาวทุพาเป็นมีปีอิกิสัมตนตุงาตัวมาบังอินะทุพาไปนาจิริงเฮียมขัดทุงเอสังนาอามาวเดนเตนในเห็นละกำขัดกำนี้อนุหนุงเดียมาซาดิงจะมาเกเทียนจินกำครับกำนี้ทุพไปนาอันนี้คิดจังเงินะเสียส่วนเงินะอะตอมนาอันกวางอดีเงินต่อมาทุพหุ่นเจาะลุงดำกุนาต่อตัวขัดทุงเงินนาขัดองจังและจิตัวเต็งอเกนส่วนที่นี่นะเปียเลนปานินะ
นุปีมากายหนูองไปโตเห็นละเขาอยากลายอีเปียกนาอยากอุปปาโตตัวเนี้ยคนปีปาตัวมั่วเขาแต่งเงินองในนูเงินนะตัวคิดจังนะเสียเตองดิ่งสวกเงินมาหุ่นองลาให้แหละมั่วตบดงมาหุ่นอาพิปะนี่เลยเดินเตะขุดองเบ็ดสักดีวอลมาเดินเตะเอามาสาอินอเบียกตากอมวนหวยเอาตากอีปัสยันเจสูตงะลงน้ำถูกโกมาซาเจสูมินทันนาเข้มเปิดตังมาสตาเฮนอนุเลกปาสุงปันกสวะโจกุมสอมอินะจูปิซีกสวกอามีมาสเตปเสียนนะเสียมาสเตอีลุงน้ำนาทูตังโกสังเทอินกุเพียนนาทูกษัตริย์เฮกิจังนะเจสุเมนตกกิติภูมิอาเชนังเป็กอินะองตุยภูมินะกุมสมนี่กับพักตักเจียงอินปเสียนนะเสียนาสุงะกลูดอากุมสมนี่กับพักินะโลกาไลเซนกตังฮีอามานะเสียนาสุงะโตปันทุพาองเปียอินอเด็กเดียกินาจูปิซิมีมาสเตเสียเตอินาองปัตตาอินาขังโนอินกับขังเขียอากระปุ่มตุงะขัดเวจงตัดตูกิจังไงโลฮีกระซ้ำสาวกระสาวสักไงเกียอาหอยเป็นไอลมเป็นดิ่งนะปัสยันมีสวกดิ่งนะมีมาสเตองปัตตานาตุนีนะกะเกนนวมฮิปอลปีสุงะทุมานทุตักกิฮิลินะเจสูอมนาดิงเลเจสูงไปตักเชียงอินขมวงตักินะเจสูมวกนาดิงองกิฮิลินะจูปิสิปอลปิสุงะกอมกางตังอาปัสยนาเซมอากอมากิปันินะจินนาบังมาเสียมนาบังมาในอมละหางอินนาเซปิลอมเลกวลเตโตตุนิตันเชียงไลเซนกิเตงวันนึงอ่ะจีเลี้ยงอมลวินปัจจุบันต้นปีนาเตหังจงกลุงดำนาทูกับพวกกับหลักพาพาฮีตัวสุงบันไอ local Apostolic PCI local สุงะกอมเทียกิปานินะปัจจุบันเสมนาปัจจุบันสับนามาบานจอมินะปัจจุบันเสมเตลักขัดนงกิเฮลอาตุนีนาฮิลายมุนสนาเกษตรปีอเด็กๆสิเนปัสสยาส่วนอหิจงอินตัวดักจังนะ assistant pastor ทางไอซงอินปัจจุบันเสมนาโลจินนาเลปาวบานาอมเฮลโลวินะเป็นเสนงลักษณะฮิเซียไมเคิลฮิตาเลพอพิมีเข้มเปโตอากิบังนะเจสุขจิองไปคิกดิ้งงักนาอามานะเสมนาตัวงสุงะตุนิตันเจียงพอพิตุงะนักพิตะกลุงอากิมกลุงดัมมะมาอินะโนเตโตฮิบังนะอามาพอพิสุงะเปเสนาเซมขมาอิอมเทอามานะเซมเนื้อนงพัลนาอุตัวเตกลุงดัมมะมานาทูกงเกนกเกนดิ่งตัมปีตะกมลาอินปัสยานินะอารอนและอินควันเตตุงะทูอภิยักอหีอิสราเอลมีเตฮิบังนะทุพานะพิเดงฮิจิตัวลายเสียงเท่าโตทุพเปียกนากงในดิ่งตัวจังเกหุนมันดิ่งฮีกำลักบักนาเลียนกุกอันเอวสอมนิเลลีปันสอมนิเลกุกสอมนิเลสกิจังซิมนิงตัวเป็นโปลเปียดิ่งนะของทุพเปียกนาจงฮิปะดิ่งฮีโตปาอินทุพาหงเปียเฮนละหงเกมตาเฮนโตปาอินนังมาตุงะอามายตังหงตังสักเฮนละนะหงนังหงเฮปิตาเฮนโตปาอินนังมาตุงะไม้ผ้าหงเปียเฮนละ
ลุงนบนาหงเปตาเฮนตัวฮิเลอมาอุเตอินอิสเอมีเตตุงกามินกอยดิงว่าตัวเชนอมาอุเตทุพากับเปดิงฮิจีไอมันนะอารุนินะอิสเอมีเตตุงฮิกัมมัลเตอปุลักมาบังนะตุนีนะปัสยานะเซมเตละกะขตาอกิเฮลเกยมาอินะอิปอลปีมิมัลอันเอวเป็นบาลียนเป็นดงอินะอิปัสยานเจสุอินะฮิอากัมมัลตุงตอนินะอความบัจเจทุพาองเปตาเฮนกะลงดำมาใส่นะตัวนี้เลสอมนี่เลงาออโตบาสอมนี่เสียเตปะต่อยนิพิยะเจนตันโนตปาตัวไลเจสุอิดนางยัตโตอากิดิมเจนตันโนตปาเตโตตัวนี้โนเตอิดนาเตอสังเทเดียงินน้องทุกินอาสาห่วงห่วงนะตัวปัดองดำสักินตัวนี้เสียเตปะต่อยนะกะลุงดำนาทูคำคัดคำนี้ปุลักเทเดียกนุนต่างนาองเกมวางเลียนโตปาโตลงดำถูกกะโกฮีฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาจนตาเตตุงอาโตปานชิดำนาขันสาวนำไปกิมเจตตาเฮนนักปีตะกะลุงดำฮิไลเสียงทองซิมนิงปีตามาซาอเลียนนี่อันเอวกว่าอาฮิซงอินโนเตเป็นปัสยานินอหงเตลเขียดมินำกุมปีเสียมปีโปลอาเซียงทงมินำปัสเซียนมีเตนะฮิวอาขมีอัลสุงปันอัลลัมดังมาอามาขวากสุงอาหงสัมเคปานะเสพนาอัลลัมดังเตอเกนแค่ดิ้งินปัสเซียนินอาหงเตลมีเตนะฮิวฮีฮาเลลูยาขมีอัลสุงปันนะกายเฮียนตัวปาตัวงสุงขวากสุงอาสุงตันปีดิ้งินเสียมปีนามาองเตลเสียมปีนามาองเจียมเตวางขวาเลตุยเจสุวางขวาเลตุยะวานกำมิเลสาสวกเทดีนะตัวนี้ดงเงินะมาองปังคอมสักวางเลียนเจสุปัสเซียนทุงะลงดำทุยเกฮีฮาเลลูยานักพิตากะลงดำมาไม่นะตัวนี้นะมุนขัดของสิมกีกหลักเดียงลูกาเลียนซอมเลกียดอันเอลซอมนี่สิไอ้โซกินเจสุอินมิงเตฮิโซโลเป็นปัสยานินฮิโซฮีจีอินอดองฮีกะหาดนานอจินเกยกะปิลนานอจินเกยกะจิดำนานต้องอจินเกยอย่างงี้นะนังมาเตกอินองทุกข์สักนาหัวหางงี้นะตัวนี้อินโตปาตุบุกสุงะกุมสอมนี่วาลบังอตูเตวิลินอเลงะสุงะโลอควันเทกะฮีจีนะกะลุงดำนาเจนตันโนตปาเตตุงะอีบียกมินวางเลียนเจสุมินโตกงปุลาฮีฮาเลลูยากะฮีโซกะเซบโซขัดซอมโลฮีฮีอานาเซมปานปิลนาเทมโซอามาสวันเกยฮานาเทมโซอามาสวันเกยเอ้าน้องทุกอย่างสังนาโตปันดองเงนะเจวเจเรองสิกนาหางินไม้ซุ่มโลวะองกวยตูเจียงอตูเตียดิงินฮานาสุขเฮียอินปิลนาสุขเฮียอินองเปียกตาเลนสุขเฮียนะอตูเตวิลเทียองเซียมวางเลียนโตปาตัวขัดเวลงดำถูกกับปุลากีกี Praise the Lord Hallelujah กะลุงดำมาฮีเซอนตาเตโตปานทุพางเปียเฮนลาอดียกินปีเลมนุปีเตหอมเสียมองสมะไม่ไงเสียเตกะเวกปีนะเมสีเสียตายเฮนฮานี่นะกามีตุไปนะขานอนเวลโลก็ไปได้แค่บทต่อยก้อยจุนท่าจุนโบต้องตุนปีไลเดียวงอขานอนเป็นโลอะดังแกดูฮะก็รู้ว่าตุโซโลเห็นแกอาศัยยันส่งเห็นตัวมันกี่เวจีอะเขาอะตัวไม่เวอะลองเป็นอะตัวอะลองเป็นต้องตัวมันเป็นโลมาสิ้นสุดหอยรู้มาเสียส่วนบางตะกูทันเอ็มไงนะอะตอมโซเวลเซลเสียเขาเป็นหับพัดทั้งส่วนเซล哦，你说对了，我真是，都把好意的呐，บางประเทศนาตลาดนี่สินะกระทุ่มว่ากิจตัวกันหลายนะเปลี่ยนเต้นอะไรใส่สินเนลตะเกนลงด้วยตะเกนกงเปียเขาหิจิองต่างกูหมกกันรู้นักดาเวฮาเลลูยาจากนี้นะพอพิเตนซงองมังอิลเฮ็ดเลยนะฮิดานี่นะลาอิบกุมสิมไม่นะองเป็นเสลไม่นะกันว่ามาฮีกะลุงดำนา
van don leidon van ton thon hi china tua teng kalung dam na jesu me dong pula ki nge gel siam hom siam upa makai kanei manin nak pita kang tang hi to pan thu pan pe kim chet ta hen hallelujah lung dam lua khut beng di ne amen amenจะลายครับกินอุเซียนและกีหลากดิดานเห็นแต่ว่านุ่งขัดเห็นนะฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาจิทำปะต่อยตาเกยตะเลกุมขราขัดเวีย Minister Appreciation Day อโบลอพวนเคียเตซงโอ้ยยังอำเลเวลลุงดำไม่ไงจีทุนี่นะอพวนเคียซงเตลโซนอนข้างอินตัวขัดอมาสันลุงดำนากูมาใส่ไงปะตัวน่ะอีจีเป็นมิกิมินซงอ่างดิ่งอกิโลมซงอมินจินกิโลมตะเกียเละปะตัวนี้อกิบอลมานาอกิปะตัวซงอมดิ่งฮีจีตัวเกนนัวมิงไอซงอินะตัวนี้นะนุปีเตนอายุซงอินะพีเลมเตซงอินะปอลปีปันไอซงอินะปะตัวนี้น้องปะตัวน่ะน้องเปียคูเป็นกะลุงดำฮีจิตัวลุงดำนางกูนัวมิงปะตัวตากะปะตัวน่ะอีเปียกเป็นอามานฮีซงอาเปเตอดิ่งจงลุงกิมหวยโตกิบังเนะอ่างอาเตอดิ่งจงลุงกิมหวยโตกิบังฮีไอซงอินะปัสยันลำปันอินะอเลียนเป็นดินปะตัวตากเล่าขัดอีปะตัวเป็นทูปาดีนายโซเยฮาเลลูยาปะตัวหวยเล่าขัดอีปะตัวอาเกนเทขัดอีดมตัวเป็นปัสยันนัสบนาฮิโซฮีตัวมันนี่นะปะตัวตากตะเกียเละปัสยันในอินนาวนะเสียแต่ปะตัวนี้นะหุ่นจังอินในบางน้องลุงลาคงตัวอีจงอินะทูตัวอีจงอินะซุ่มเลปายตัวอีจงนี่เลยปวนจะขัดตั้งนี้กรมเกณฑ์เพย์ตัวมเลยปวนโตใช่ไหมมั้งน้องปะถอยเป็นตูนินกูกะลุงอุดามาปอลปีหัมพาฮีจีเจสุมินตองพุลากยังโตปามินทันนางาเฮนลาอีปอลปีนะทุพานำกิมอาสานในตาเอ็นจีตัวทุมาสานเกนนัวมิงไงทวิลกิงนาทุพาอากิปียตัวนี้นะเกันโมเสสอินะขานานกำลัวดิ้งเตอปียกตัวนี้ไอ้จงฮิลาอิเตนากำดิ้งไอ้จังอินะอปัสยันทุพาอย่างเลยทุพามามังสิงนัวมิงไงทวิลกิงนาเลียนเกตอันเอวกุกปานินะส้มจางซิมนิงตัวไอ้จังอินอามาลัมปิจุยนาเละอามาซาตางนาโตโตปาโนเตปัสยันทุเปียกนาเตนาจุยดิงฮีบางหางยามจีเลโตปาโนเตปัสยันินมัวเลกัวมะอลวงลุยตุยเตอมนาจิกตุยเลตุยคูกอมนาเลยตังมังบูเลมังบูหำเลงกุยเลเทกุงเลมังกอลสิงอมนาเลยตังโอลิฟกุ้งเตเลขวายจูอมนาเลยตังบังมากิซัมโลวินจีลบอลโลวินอันนันเนกนาดิงอุเลยตังกีบังเบลฮียสลัวอันจีลบอลเวลโลโมวุมเนยนายเมเบเบกตอยนายจีของกะลุงเสอมเปิลมาอสวงเตสีกไอนาเลยตังมัวเตสุงปนินสุมสันนโตเทนดิงอุเลยตังอหิกำหอยโนเตหงไปปีฮีตัวทุพายปอลปีสุงตรงตาเฮนโนเตเนยนักิลุวะดิงโนเตตุงกำหอยหงเปียงนาหางินโตปานปัสยานุ
นับผัดดิ่งฮีกิลฟ้ากำหุยองตุนนาหางินห่างโลดิ่งฮีพุนโลดิ่งฮีน่าเซมจะไว้กวนเจาะของลุงดำโกดิ่งฮีอมองนาขี้กวนฮิโลฮีอีปุยปาเต้นกลุ่มขัดเวเบกตูกันนาลาฮีตัวอันลักเป็นกลุ่มขัดอคมกิกดิ่งฮีเอเต้นอันไหนทาโตสุมองกิเปียฮีมีศิลาฮิโลยังปัสยันทุพาฮีโดยมันนี่นะฮิกำอังนัตุนุจังอิตุนจังนะโตปาพัดดิ่งเจมันนินตุนี่นะฮิกำมัลทุพาเตโมสินอิสรามิเตเปียงมาบังอินตุนินเกมาอินอีเปียกปัสยันเจสุมินโตไอปอลปีมสุงะเมมบาเข้มเปมุนดังอมฮิลายอมฮิตาเลกิคอมเทโลเข้มเปตุงะอัฐกินเจสุมินโตคงเปียฮีลุงดำฮีหุดแบงเสียเซเนอีเวกินดิ่งโตดิ่งหางาเกาเสียตังอินทูองเงินนุ่งอินะอะตอมนักเกนอันเนกทุงเงินนาโตคุมหนิงอากิซัมเกนดิ่งอำลายเดียลงบ่ไอเล่เสียตังอินะอากิงเทยนะกัสยามทุพาของเปียกเทยตอปุนาทุบเงสังนาองในนุ่งอินะอะตอมนักเกนคุมหนิงคุมดิ่งหิงที่ตัวอิจะสักอย่างฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาสังเป็นปัสยานวันเลเลบอลินอิสราเอลปัสยานจักรปัสยานอับรามปัสยานโตเตบิยักปัสยานโอกุมขัดินขัดเวปอลปีเจียดปันินเสียเตปะโตยดีอักิบอลตูนีนะตูนี่เลสอมนี่เลงากุมดิ่งอินตูนี่นวมตังจังสักินโตบาบเซียนปอลปีปันินโตปาอีนาตักโตองเปียกเขียดปวนเตจงอินสุมเลปายเตจงตัวนี้ก็สางวิโตบาบเซียนฮิเตนะกิสักเทนะเลสานดิ่งอินกิโลมิงจีนาโตฮิโลวาปอลปีเดนอินานังมาอินาโตองเปียกเขียดโกเตตงอักิลังเฮียโกเตนังอายอินอาสางนังอายอินอาสางกะฮิวฮิตูนินฮิลวงเขียนนาปอลปีสุงะมิมัลกิมานุนตาโคสังนาอะจิดำนาดาวไปนามาตุโซนาเซียมนาปิลนาเลหาวนาวันหาวนาทุพาเตมิมัลเข้มเปอินกวนบางก็สวทักินองตุงตาเฮนจิดามินขันสาวินเลตุงนุนตังนวมสาอินขาทุพาตักษาทุพาสางินอดียกินอากิสัมเป็นนินนังมาจะต่างนากันุนตานาวะปิลนากัจนนาเสียมนากัจนวะฮาวนาจนนาไอซงอินุนตาโคสังนาวากสุกวากโตนากำตันนาลุเองนานังมาจะตากันนังมาอามาสาองกอยเด่นปอลปีนะสิสันตันเลยปอลปีหิงยาดิ่งนังมันทุพาองเปียกสักินเจนนาตัวมอปอลเตตองกิเปรสักเนียตินเจนนาทวกลงยาดิ่งตัวปานังมันทุพาองเปียอินมีเตเบลตามวนตักสวกดิ่งกับเวคุนตัวปาเนวเป็นปาเลียนเป็นดงอินนาปิลนาเซียมนาจีตักนาฮาวนาตัวปาอามาดอกดิ่งทุพาองปิงยัดอินตัวปาปอลปีจงขังมีมาลายจงอินวันในสาเตจงขังปอลปีอหิงยัดดิ่งนังมันองตัวมโลมินลาองมักกะอินกัทเทยโลหูถวยโลเตตัวบาบเซียนกัทเทยนาดิ่งไว้จงอินอาเซียเลอพาเข็นเทยนาทุพาเตองกวนินลาอาเซียเตอจุยญัดโลดิ่งอินจงนังมันทุพาองเปียอินตัวปาตุนีนาเบกทำโลวินZIT ขดเอาปอยตกิสอินตัวเปากวลโซนานงเปเซลาตัวนี้นะตัวเปาตัวตกิสลุงนำก็เบียกเปียงนากันในอุเนกเลดอนเตกันในดิ่งอุยกัจังดิ่งอุยฮีทัวซงตัวปานังมันทุพังเปียนละเนกนาดอนนาเตจิดำนาลุดำนาทานนาเฮียนลาอากิโมลมีเข้มเปลอากิโมลได้ลายดิ่งมีเข้มเปลตุงอาซงลมนาเลจิดำนาเลเซียมนาองเปียกสักลายตาอินฮิตหางนกำใจนามินทั้งนาเฮียนลาก็กิปุ่มขันนาวขันนาไกกินนาวขันเซมนาเล
นังมาทูสวนบก็เซมนาหูอันองสวกสังเยตตาอินหุ่นเตปัดปัดตบนาดงนมปีนาลุงดำกวินไวเข้มเปนังมันองมาไกตอนตรงนี้เดินกะกุมไปเยซูคริสกับปัสยานามินโตอาปินทุกงเงนุฮีอาเมนฮาเลลูยาสักกีเวจินีนะตัวโตหุ่นมันสักเนี่ยเยซูมินโตฮาเลลูยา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 กุกเวนะฮาเลลูยาสักกีเวนะฮาเลลูยา